วัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ FOREXMONDAY DAILY ครับประจำวันที่19มกราคม2021นะครับก็วันนี้นะครับมาเหลาในช่วงเวลาดึกหน่อยเพราะว่ามีเสียงเรียกร้องเล็กๆว่าเหลาชนป้าเลยซึ่งตอนนี้สัญญาณกำลังมาพอดีเลยนะครับเดี๋ยวเราไปแวะกันก่อนซึ่งผมอาจจะสัญญาณตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเสียงจะชนไม่ชนปกติหรือไม่ปกติยังไงนะครับซึ่งในตอนนี้คือในส่วนของการเปิดตลาดสหรัฐก็เปิดแล้วนะครับแล้วก็มีการเหลาชนพอดีซึ่งเราไปดูกันนี่คือในส่วนของการเหลาเดี๋ยวผมปิดตรงนี้กันพอดีเลยนะครับเห็นพอดีเลยฉะนั้นเราจะไปฟังด้วยกันใครพร้อมฟังพิมพ์พร้อมครับเพราะว่าอยากรู้ว่าป้าเนี่ยคิดอะไรนะครับว่าป้ามีมุมมองอย่างไรกำลังรอสัญญาณของป้าอยู่นะครับเดี๋ยวผมขอดูในฝั่งของ YouTube อื่นๆก่อนว่าในฝั่งของ YouTube อื่นๆเนี่ยเขามีสัญญาณมาแล้วยังอย่างเช่น CNBC อะไรนะครับตอนนี้ต้องรอลุ้นว่าป้าเนี่ยมีอยู่ช่องเดียวเท่านี้นะครับแต่ว่า CNBC Live ยังไม่มีเดี๋ยวนะครับผมขอดูเสิร์ชหา CNBC หน่อยใครที่พร้อมเหลาไปด้วยกันนะครับวันนี้ลุ้นเอาว่าป้าจะยังไงป้าจะมาไหมสัญญาณป้ามาหรือยังนะครับผมขอดูก่อนนะครับเพราะว่า CNBC Live CNBC Television มี CNBC Television มีนะครับมีป่ะวันนี้ไหมเช่นเดียวกันครับเดี๋ยวผมขอแวะไปที่ CNBC ก่อนมาแล้ว2 ที่สามารถดูได้2ที่นี่คือ2ที่ครับอันนี้คือสัญญาณของป้านี่คือสัญญาณนะครับเดี๋ยวผมขอแวะไปดูพร้อมเผื่อถ้าตรงนี้มันหลุดเดี๋ยว CNBC จัดให้อีกที่นึงนะครับเราเกาะติดสถานการณ์วันพรุ่งนี้รู้สึกว่าผมใช้คำนี้รู้สึกว่านะครับเดี๋ยวนะ CNBC ในฝั่งของโจไบเดนครับจะมีการแถลงในช่วงเที่ยงคืนก็คือเที่ยงของเขาใครอยากให้เหลาทุกทีที่มีเรื่องพิมพ์คำว่าเหลาครับพรุ่งนี้เที่ยงคืนโจไบเดนจะแถลงเพราะว่ารู้สึกว่าจะมีช่องอื่นร่วมเกาะติดสถานการณ์ด้วยนะครับมีช่องอื่นร่วมเกาะติดสถานการณ์ด้วยฉะนั้นวันพรุ่งนี้รู้สึกว่าเขาจะมีการสาบานตนในช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนของบ้านเราพอดีก็คือ12ในเวลาวอชิงตันดีซีนะครับ12 นาฬิกาในวอชิงตันดีซีเราเริ่มทำงานเลยเข้าใจนะฉะนั้นวันพรุ่งนี้อยากให้เหลาไหมครับถ้าใครอยากให้เหลาวันพรุ่งนี้มาเจอกันเที่ยงคืนอีกแล้ววันนี้จะกี่แชร์ถ้าวันพรุ่งนี้เหลานะครับวันนี้ขอแชร์เยอะๆหน่อยแล้วกัน เพราะว่า2วันนี้สำคัญมากนะครับผมไม่รู้ว่าเขาจะเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ว่าจะมามุมมองไหนรู้สึกว่าในสำนักอื่นก็จะมีการผมใช้คำนี้มีการเหลาด้วยนะครับฉะนั้นหมายความว่าช็อตนี้เราจะเหลาไปพร้อมกันกับสำนักอื่นด้วยนะครับว่าเขาจะยังไงตอนนี้ผมรอสัญญาณอยู่นะครับเอาง่ายๆตอนนี้ก่อนที่ไปดูสัญญาณแล้วกันนะครับเราไปแวะดูกราฟกันก่อนก็ตลาดหุ้นมีการปรับตัวลงครับรู้สึกว่าเขามาเปลี่ยนเวลาเมื่อไหร่นะใครมีข้อมูลบ้างครับเขาเปลี่ยนเวลาเริ่มตั้งแต่วันไหนตอนนี้เขาเปลี่ยนเวลาเริ่มตั้งแต่วันไหนขอทราบข้อมูลหน่อยนะครับวันนี้โอเคหน่อยเขาเปลี่ยนเวลาเริ่มตั้งแต่วันไหนนะครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณเดือนนี้ใช่ไหมแต่ไม่มั่นใจว่าวันไหนที่เริ่มเปลี่ยนเวลาก็คือขยับเวลาจากช้าลงเป็นขยับเวลาขึ้นขอบคุณครูเปาด้วยนะครับสวัสดีครับครูเปาครับสวัสดีครับวันนี้ใช้คำว่ามาเหลาหน้าไมค์กันนะครับคือเอาด้นสดเลยด้นสดจริงๆก็คือไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับมุมมองก็คือแต่ละมุมมองเนี่ยเราก็ต้องลุ้นเอาว่าป้าจะพูดอะไรบ้างออกแนวไหนมายังไงนะครับลุ้นว่าป้าจะบอกว่าเฮ้ยไม่ได้ฉันไม่ได้ไปพูดถึงการเก็งกำไรค่าเงินบาทฉันไม่ได้สนใจค่าไม่ใช่ครับฉันไม่ได้พูดถึงการเก็งกำไรของค่าเงินดอลลาร์นะครับตอนนี้ในฝั่งของ CNBC ผมก็รอนะสัญญาณที่ไหนมาก่อนผมจะเอาตรงนั้นนะครับนี่สัญญาณที่ไหนมาก่อนก็จะเอาตรงนั้นก็สัญญาณที่ CNBC ก็รอเหมือนกันนะครับก็ไม่มั่นใจว่าเขาจะมาพูดหน้ารัฐสภาหรือพูดที่บ้านถ้าเป็นหน้ารัฐสภาจะสนุกหน่อยนะครับจะสนุกหน่อยครับป้ามาจะส่งผลต่อดอลลาร์ EU ไหมครับส่งครับถ้าป้าพูดแบบไม่เข้าหูนักลงทุนส่งหมดเลยถ้าป้าพูดไม่เข้าหูนักลงทุนนี่ส่งหมดเลยนะครับย้ำมาส่งหมดเลยฉะนั้นก็นี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆใช่ว่ามากนะครับมากเลยแล้วกันตอนนี้ผมก็รอสัญญาณอยู่2ฝั่งนี้อีก1ฝั่งนะครับเดี๋ยวนะผมขอดูนะตรงนี้เดี๋ยวเฮ้ยมา
ฝั่งนี้1ฝั่งก็คือฝั่งของอีก1ที่นะครับเพราะกำลังนี่คือรอสัญญาณสดอยู่และในฝั่งของคุณป้าเยเลนนี่คือในฝั่งของ CNBC ก็รอสัญญาณสดอยู่นะครับนี่ผมว่ารอสัญญาณ2ที่เลยนะครับซึ่งแน่นอนว่าในส่วนของเราแอบไปแวะในฝั่งของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรไม่ใช่อัตราผลตอบแทนพันธบัตรอัตราเงินเฟ้ออายุ5ปีก่อนนะครับอัตราเงินเฟ้ออายุ5ปีก่อนในตอนนี้รู้สึกว่าจะอยู่ในระดับยังปิดอยู่เหมือนเดิมก็คือวันนี้วันเริ่มทำงานน่าจะเป็นการเริ่มคำนวณวันนี้นะครับอยู่ในระดับ 2.11 เหมือนเดิมยังคงอยู่ในระดับ 2.11 เหมือนเดิมดังนั้นวันนี้ยังไม่มั่นใจว่าการคาดการณ์อัตราเงินเฟ้อ5ปีเนี่ยจะไปทางไหนนะครับก็ต้องรอลุ้นอีกทีนึงฉะนั้นตอนนี้รอลุ้นครับเพราะว่าการเปิดตลาดสหรัฐวันนี้รู้สึกว่าตลาดหุ้นมีการปรับตัวลงน่าจะรอผลในฝั่งของป้าเยเลนผมใช้คำนี้นะน่าจะรอมุมมองในฝั่งของป้าเยเลนว่าคุณป้าออกมาอย่างไรแต่วันพรุ่งนี้ครับเที่ยงคืนบ้านเขาฟ็อกก็มีมาฟ็อกก็เหมือนกันนะครับสัญญาณฟ็อกก็มาด้วยโอ้โหหลายคนเลยหลายสัญญาณเลยฟ็อกก็มานะครับฟ็อกก็มาตอนนี้ผมก็แอบเห็นแล้วใน Twitter ฟ็อกก็มาโอ้โหมีคนดูสัญญาณเยอะเลยอะหลายอย่างเลยทีเดียวฟ็อกก็มานะครับเว้ยเฮ้ยดีไหนนะขอดูนะดีเดี๋ยวผมขอดู Twitter ก่อนผมเอา Twitter มาไว้ตรงนี้อันนี้คือสิ่งที่สะท้อนผมใช้คำนี้นะนี่คืออีก1กราฟครับ High Yield Bond เพิ่งนั่งฟังอาจารย์บางท่านที่ชี้ให้เห็นว่าตอนนี้นักลงทุนเข้ารับความเสี่ยงได้มากขึ้นนี่คือ High Yield Bond ครับหรือ Corporate Bond นะครับเรียกได้ว่าเป็นหุ้นกู้ที่ต่ำกว่าหุ้นกู้ผมใช้คำว่าหุ้นกู้เดี๋ยวนะเป็นหุ้นกู้ที่ต่ำกว่ามันติดอยู่ที่ปากอะต่ำกว่าอะไรสักอย่างนี่แหละคือมันติดอยู่ที่ปากหุ้นกู้ที่ต่ำกว่าเกรดผมใช้คำนี้นะหุ้นกู้ที่ต่ำกว่าเกรดครับแต่ว่า High Yield Bond ปรับตัวลงสะท้อนให้เห็นว่าเดี๋ยวผมจะเอาคำนั้นมาอีกทีนึงนะครับมันสะท้อนให้เห็นว่านักลงทุนเริ่มเข้าหาสินทรัพย์เสี่ยงมากขึ้นก็คือต้องการเงินกู้ต้องการหุ้นกู้มากขึ้นนะครับก็ตามนั้นไปว่าอีกทีนึงเดี๋ยวผมจะว่าอีกทีนึงเพราะว่าผมแอบเห็นละฉะนั้นหมายความว่าถ้าเขาเริ่มเข้านะครับในส่วนของพันธบัตรหรือเข้ากับหุ้นกู้ไม่ใช่พันธบัตรนะเข้า corporate bond มากขึ้นแสดงว่านักลงทุนเริ่มมีความมั่นใจในสินทรัพย์เสี่ยงมากขึ้นนะครับอันนี้คือจะไปส่งผลกับในฝั่งของทองคำด้วยนะครับจะส่งผลด้วยซึ่งหนังสือนะครับใครที่เห็นนะผมก็เมื่อวานก็รื้อใหม่แต่ว่าตอนนี้พิมพ์ไปละแล้วก็จำเป็นจะต้องส่งภายในวันถึง2วันนี้นี่คือแอบหัวข้อแล้วครับผมแอบให้เห็นหัวข้อแล้วกันไหนว่าอยู่ไหนเนี่ยตึงอยู่ตรงไหนวะอันนี้คือหัวข้อเดิมอ้าวไม่นะหัวข้อใหม่อยู่ไหนอ๋อนี่นิดหน่อยนะครับนี่นิดหน่อยก่อนที่ป้าจะมานะตอนนี้อย่าเพิ่งไปทำอะไรนะครับนี่นิดหน่อยก็จะมีทั้งโอ้โหมีหมดเลยครับเยอะมากหลักการคาดเดาด้วยนะครับโอ้โหเยอะมากสภาวะทองคำในส่วนโควิดด้วยอันนี้คือหัวข้อจะมีเพิ่มอีกนะถ้าหนังสือมันเต็มถ้าหนังสือไม่เต็มก็มีเพิ่มอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นปัจจัยการอากาศนักลงทุนชอบไม่ชอบให้เห็นแค่นี้นะครับแต่ก็คือจะมีเพิ่มอีกใครที่สนใจเตรียมตัวจองนะครับหมดเลยจริงๆนะครับหมดเลยจริงๆนะครับป้าเยเลนมาพูดส่งผลทำให้ค่าเงินออสปรับตัวขึ้นไหมครับผมจะใช้คำว่าต้องรอป้าครับผมก็ไม่รู้ว่าป้าเขาจะพูดอีท่าไหนผมไม่รู้ว่าป้าพูดแนวไหนก็ใช้คำนี้ดีกว่าสมมุติว่าถ้าป้าพูดบอกว่าแนวบอกว่าไม่มีทางที่จะไปยุ่งกับดอลลาร์ฉะนั้นหมายความว่าถ้าเงินเฟ้อขึ้นมากๆป้าเขาก็จะไม่แทรกแซงดอลลาร์อาจจะส่งผลอ่อนค่าต่อเนื่องในระยะยาวแต่ถ้าป้าบอกว่าไม่ต้องการให้ดอลลาร์อ่อนค่าดอลลาร์จะแข็งค่าทันทีไม่ว่าจะเป็นกรณีไหนก็ตามนะครับทองก็มีการปรับตัวลงทันทีแสดงว่าป้าหรือทางการคลังจะมีการแทรกแซงแน่ในการแทรกแซงมีหลายแทรกแซงครับย้ำก่อนในการแทรกแซงมีหลายแทรกแซงไม่ว่าจะเป็นทั้งในฝั่งของภาครัฐนะครับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐก็คือในฝั่งของมาแล้วขอแวบก่อนใครพร้อมพิมพ์พร้อมนะโอ้กำลังใจอธิบายพอดี
ใครอยากฟังอธิบายแบบนี้ครับนี่ผมจดด้วยนะแล้วเอาลงหนังสือด้วยนะครับใครอยากได้ก็ว่ากันไปหนังสือทองไม่อุ้มแล้วเหรอครับไม่อุ้มแล้วทุกวันนี้โควิดก็จะตายหายแล้วมาอุ้มหนังสือทองอีกมาเดี๋ยวนะเสียงมาแล้วยังวะเสียงฝั่งนี้ยังไม่มาเดี๋ยวผมขอดู CNBC ก่อน CNBC มายังแป๊บนึงนะครับขอเข้าชานก่อนแป๊บนึงช่วยฝั่งนี้ไม่มาแฮะเสียงซะงั้นเดี๋ยวนะฝั่งนี้ไม่มาเดี๋ยวนะครับแป๊บนึงจะเย็นก่อนเขากำลังกำลังพูดโพยกันอยู่อันนี้ผมได้ยินเสียงตึ้งแน่ๆอันนี้มาเสียงมาแสดงว่าคอมไม่เป็นไรเดี๋ยวนะครับแป๊บนึงนะขอดู CNBC ก่อนโอเค CNBC เสียงมาอันนี้เสียงไม่มาผมตัดทิ้งก่อนแล้วก็หยุดก่อนโพสแล้วก็ปิดก่อนเอา CNBC ขึ้นดิโอเคเสียงมาเดี๋ยวผมเอา CNBC ขึ้นนะครับเสียงมาป้ายังไม่มาเหรอไม่เข้าใจwhich has wide-ranging financial oversight and regulatory authority. Dr. Yellen has a history in academics, think tanks, นี่ป้ายังไม่มาเลยand most probably well-known. ใครได้ยินพิมพ์ได้ยินนะครับเดี๋ยวผมปิดเสียงอันนี้ก่อนเสียงเพลงกัน This hearing takes place in the midst of an ongoing pandemic, ได้ยินไหมเอ่ย along with significant ผมยังไม่รู้ว่าเสียงกับปากมันตรงกันไหมเพราะอะไรเพราะหนึ่งถ้าผมเอาเสียงเข้าเนี่ยผมจะไม่รู้ว่าเสียงอะไรจะออกถูกปะไม่รู้เลยผมแสดงว่าผมจะเปิดอีกคอมในอีกตัวหนึ่งเพื่อที่จะมาเอาเสียงเข้ามาตรงนี้นะครับถ้าใครได้ยินพิมพ์ได้ยินนะเอาแวบไปก่อนนะโอเคนะผมขอดูก่อนว่ามีใครได้ยินไหมเอ่ยYou've expressed that you have interest in aggressively pursuing mitigation efforts towards climate change, which you can see as a global existential threat. The incoming administration has also identified interest in raising taxes, coupled with massive spending programs, and we're working as well to reduce income inequality. And Senator Schumer has said that he'd like to change America. I'll be interested in hearing more about these and other things as we consider the Yellen nomination. As I've already indicated to the nominee, I think it would be a big mistake to raise taxes on individuals and businesses as they struggle through an economic recovery and a pandemic. I know that the incoming administration has said they like to pursue a two-pronged strategy, with a massive stimulus followed by tax hikes coupled with even more spending, and particularly they mentioned infrastructure. We're already closely examining President-elect Biden's proposal for around $1.9 trillion of stimulus, which even some prominent Democrat economists have said does not seem to be well targeted. With the trillions of already in the pipeline and close to $1 trillion in relief enacted just a few short weeks ago, it is very important to focus efforts on pandemic relief. Now is not the time to enact a laundry list of liberal structural economic reforms. Dr. Yellen, if you're confirmed, I hope that you'll work with us on that proposal. Moving forward, President-elect Biden has stated numerous times that no one making under $400,000 would see their taxes raised. For example, last year on CNBC, President-elect Biden stated that we can think what we can think of as the new Biden rule that, quote, nobody making under $400,000, he said bucks, would have their taxes raised, period, end of quote. Well, I don't think we need to be raising taxes. I'll pay close attention to see that the incoming administration abides by that
new Biden rule and doesn't go after taxing small businesses and the middle class. On my part, let me tell you that I believe in free and fair trade both internationally and domestically. International trade is important to American businesses and especially important to the agricultural sector and the farmers across America. I will make sure that the incoming administration does not overlook the importance of agriculture or the interest of rural America. I'm against foreign countries trying to tap into the U.S. tax base with unilateral digital services taxes under their self-proclaimed rights to invade our tax base. They don't have that right. I don't support socialism or Marxism or so-called democratic socialism that would end with command and control policies. รู้สึกว่ารัฐสภาคนนี้ไม่อยากจะให้ขึ้นภาษีไม่อยากให้ขึ้นภาษีบอกไว้ก่อนแสดงว่าสัญญาณบอกภาษีของคุณพรชาปะอาจารย์ในกลุ่มในทองคำทำไมบล็อกกันเร็วจังครับนั่งมองหน้านั่งมองมาสักพักเดือนปุ๊บไม่กี่ทีบล็อกเขาแล้วบางทีเขายังไม่ได้อ่านอาจจะไม่ทราบความผิดตัวเองเลยโดนบล็อกเรียบร้อยตึงเกินไปแล้วครับต้องกราบขออภัยที่ตึงนะครับเพราะว่าถ้าไม่ตึงขนาดนี้มันก็จะเกิดการส่งยกเลิกซึ่งถ้าเกิดบล็อกแล้วถ้าต้องการคลายบล็อกก็มาที่หลังไมค์ผมใช้คำว่าหลังไมค์ที่เพจนะครับผมคลายบล็อกให้ทุกคนไม่ต้องห่วงแต่อย่างที่บอกครับอย่างที่บอกในการที่ตึงเนี่ยคนมันเยอะถ้าไม่ตึงสิ่งที่ผิดกฎหมายหลุดผมก็หยุดกลัวจะหยุดไม่ได้แล้วหลุดรอดเข้ามาฉะนั้นนี่คือความจำเป็นที่จะต้องตึงครับต้องกราบขออภัยแต่ว่าท่านไหนที่ต้องการปลดบล็อกเนี่ยก็บอกว่าหลังไมค์มาได้ผมไม่ได้บล็อกแล้วแบบหายไปเลยนะแต่สามารถแจ้งได้ครับไม่ต้องห่วงเข้าใจเนาะเข้าใจนะครับถ้าไม่ตึงแล้วมีการเดี๋ยวคนนี้ก็ส่งเดี๋ยวคนนี้มีบางคนส่งออกเลยแล้วเข้าใหม่นึกภาพออกป่ะส่งแล้วออกเลยแล้วเข้าใหม่มันไม่จบครับมันไม่จบอันนี้พูดจริงมันไม่จบฉะนั้นต้องกราบขออภัยที่ตึงนะครับอันนี้พูดจริงๆก็ใครที่เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยหรือขัดข้องยังไงก็ต้องกราบขออภัยจริงกราบขออภัยในกลุ่มไลน์นะครับจำเป็นต้องตึงจริงนะเพราะว่ากลุ่มไม่ใช่มีกลุ่มเดียวนะเยอะกลุ่มด้วยนะครับเยอะกลุ่มด้วยต้องกราบขออภัยก็สามารถหลังไม้ได้นะครับก็ตามนั้นนะครับต้องกราบขออภัยจริงไม่งั้นมันคุมไม่ได้You will respond to inquiries from any senator on this committee, no matter which side of the aisle they sit. Prompt and thorough responses to our inquiries and investigations is what we expect. With that, now Senator White. Thank you very much. ป้าไม่มาว่ะไม่เห็นป้าเลยฉะนั้นก็ต้องมาป้าแสดงว่าตัวแทนส่งมาเหรอ You and Senator Crapo for the help in scheduling Chair Yellen's hearing this morning. And Senator Grassley, I also want to thank you ป้าไม่มา for ไม่เห็นนะ joining me last แสดงว่าน่าจะไม่มา week ครับ in exposing the pharmaceutical companies ผมตอบแล้วนะครับตอบทุกคนแล้วนะ price ทัก gouging ที่เพจ schemes. ถ้าว่าไม่ตอบผมตอบทุกคนแล้วนะครับ That they're getting mud. ถ้าตกหล่นตรงไหนต้องกราบขออภัยผมตอบหมดแล้วนะเดี๋ยวนะผมขอดูนะ Now, this ยังไงรบกวนแชร์ด้วยนะครับถ้าพรุ่งนี้อยากให้เหล่าทุกทีที่มีเรื่องในช่วงโจไบเดนเที่ยงคืน helps lay out แชร์จะเท่าไหร่เอ่ย to นะครับ finally end one of the all-time จะแชร์เท่าไหร่เอ่ยถ้าแชร์น้อยก็ต้องกราบขออภัย rip-off. รู้สึกว่า What's going on with ผมตอบหมดแล้ว Mr. Chairman, I thank you for ต that. อบหมดทุกท่านแล้ว Now, to turn to หมดทุกท่านแล้วไม่มีแล้ว this is แล้วปลด the บล็อกทุก second ท่านด้วย time in 12 นะครับ years เนี่ยปลดบล็อก that a หมดแล้วตอบหมดแล้ว Republican president ตอบหมดแล้ว leaves อันที่ไม่ได้อ่านเดี๋ยวผมขอดูอันที่ไม่ได้อ่านก่อน economy in ถ้าไม่ได้อ่าน ruins. ผมจะขึ้นไม่ได้อ่าน Today, there's also a surging pandemic and armed troops guarding our capital ไม่ได้อ่านเพียงแค่ 3 ท่าน insurrectionists. แค่นั้นเองนะครับต้องกราบขออภัย The ถ้าหลุด Biden วัน administration พุธพฤหัส3 ทุ่ม isn't ที่เหลือตอบหมดแล้ว going นะครับ to begin แล้วก็ปลดบล็อกทุกคนด้วย with inaugural balls. แต่ว่าผมจำเป็นต้องเคร่งต้องกราบขออภัยจริง
อันนี้คือต้องเห็นใจผมด้วยและเห็นใจทีมงานด้วยเพราะว่าจะมาถามก็นิดนึงนะครับก็ต้องไปมาหลังไมค์ผมด้วยนะต้องเห็นใจกันด้วยนะครับก็เยอะจริงว่ากันไป which was taking a foot off the gas pedal before recovery took hold. ป้าไม่มาป้าหลอกกูอีกแล้ว Congress didn't do enough ไม่เห็นป้าเลย to help the unemployed and struggling homeowners. And if stepping มีสแปมด้วยเหรอ off the gas มันมีสแปมด้วยเหรอ wasn't bad enough, 2 years later, มันนี่น่าจะมีสแปมนะ passed policies that yanked out the spark plugs ไม่น่ามีแปมนะมันมีอยู่แค่เนี้ย tires as well. เข้าไปในเนี้ยมีอยู่แค่เนี้ย Oregon, it เนี่ย took ไม่มีแปมนะครับ 7.5 มีอยู่แค่เนี้ย years มีอยู่แค่นี้ไม่มีแปมนะไม่มีแปมนะ to ตอบหมดนะครับ return to ถ้าท่านไหนที่ไม่ได้ทักก็ตอบหมด pre-recession ตอบหมดนะครับท่านไหนที่ไม่ได้ตอบ That ผมตอบหมดแล้วนะ cannot happen again. ตอบทุกเลยก็ไม่ละทิ้งประมาณ1-2 วันไม่ทิ้งตอบหมดนะครับตอบหมมดนะ of needless แต่ hardship. ต้องกราบขออภัยที่ต้องเคร่ง Some นะครับ will never เพราะว่า recover the lives that มัน they had กันคนที่เหลี่ยมจัดเยอะถ้าท่านอยู่คงเหลี่ยมจัดเยอะนะครับ is again rising. Federal นะครับ Reserve ถ้าท่านอยู่เหลี่ยมจัดเยอะ shows เยอะ that มากผม workers ใช้ว่าเยอะ of มาก modest incomes ส่งปุ๊บออกปั๊บส่งปุ๊บออกปั๊บอะไรเงี้ยเอา depression จน level ลบไม่ว่า joblessness. นะครับ 1 out of 5 are out of มี work. ท่านหนึ่งว่าป้าเข้าเที่ยงคืนเหรอ Donald Trump repeatedly มีจริงเหรอ pressed a แชร์แล้วขอบคุณมากครับวันนี้จะแชร์กี่แชร์174แชร์คนดู 1,400 คน between public health คนดู 1,400 คน74แชร์ and now 175แชร์และประกาศตอนนี้เลยถ้าใครที่จะเข้ากลุ่ม the good news กลุ่มนี้ is Chair เป็นกลุ่ม Yellen กลาง knows that going นะครับ small ที่ on economic ใน relief อีก 1-2 วัน would นี้ be a big จะปิดอย่าง mistake. ถาวร Chair Yellen is ก่อนที่ป้ายังไม่ exactly มา the นะ right person to lead กลุ่ม the นี้เป็น Treasury กลุ่มกลาง Department. ท่านไหนที่อยู่ในกลุ่ม Nobody กลาง could be better เตรียมตัว qualified ย้ายได้ for this นะครับ job. ผมแจ้งทีมงานไปแล้วและทีมงานโอเคละ At this point, นะครับทีมงานโอเคละกลุ่มกลางนี้ก็คือกลุ่มสามารถให้เหล่าทวยเทพมาช่วยกันแชร์ได้นะครับที่เหลือในกลุ่มต่างๆนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นแนวทางแนวความคิด Without ก็ตามนี้ objection, so ordered. นะครับ Thank ตาม you, นี้ Mr. Chairman. And ผมยังไม่เห็นป้านะเดี๋ยวรอดูอีกทีนึงก่อนเพราะตลาดจะไม่เบี่ยง all of those ก็ treasury สามารถเข้าได้นะครับ แต่วันนี้ผม don't ไม่ just ผม come ไม่ได้สรุป together by osmosis. ผมไม่ได้สรุปแต่ละสำนักให้เพราะว่าตลาดมันยังคงนิ่งๆอยู่แต่เดี๋ยวหลังจากนี้จะเริ่มสรุปละนะครับอาจจะดึกหน่อยไปถึงเช้า แต่กลุ่มกลาง It's up to the job. ย้ำนะครับย้ำเพราะว่า Nobody หนึ่ง deserves ต้องกราบขออภัยเพราะว่าบางท่านหรือบางยูเซอร์ For the longest ที่ economic 4,000 ท่านเนี่ยไม่มีการเคลื่อนไหว expansion เลย we've seen in เลยป our รึกษา history, กับทาง which ทีมงาน lasted เรียบร้อย until the นะครับ pandemic. ว่า But จะ the Federal มีการ Reserve ย้าย Chair กลุ่ม Yellen กลางทัน used ที decades of conventional นะครับ economic wisdom that จะย้ายกลุ่มกลางทันที too much focus on inflation เพื่อ and ที่ deficit. จะ She was correct. จัดระเบียบเหมือนเดิมแต่ต้องกราบขออภัยเพราะว่าในบางท่านที่ 4,000 กว่าท่านนะครับไม่มีการเคลื่อนไหวเลย ซึ่งเราก็จะใช้คำว่ามาไล่ลบเองก็เหนื่อยทีมงานนะครับทีมงานก็มีการตกลงกันว่าทีมงานเป็นทีมหัวคิดที่ดีดีเลยนะครับทีมงานคิดดีเลยก็คือปิดกลุ่มนี้แม่งเลยนะครับปิดกลุ่มเลยนะครับพอปิดกลุ่มก็คือก่อนที่จะมีการปิดกลุ่มก็จะมีการย้ายกันก่อนให้เวลาย้าย 5-6 วันนะครับก็ท่านไหนที่ไม่มีการเคลื่อนไหวหรือไม่มีการอ่านเลยใน 5-6 วันก็รับชะตากรรมกันไปนะครับว่ากันไปนะครับอยากให้แอดมินดึงเข้ากลุ่มใน Open Chat ได้ไหมครับเพราะอยู่ต่างประเทศเข้าเองไม่ได้มันต้องดึงใช่ไหมครับมันต้องดึงหรือว่าอย่างไรครับอันนี้ผมไม่สันทัดเพราะว่าถ้าอยู่ต่างประเทศเนี่ยต้องขอรายละเอียดนิดนึงนะครับขอรายละเอียดนิดนึงว่ารายละเอียดหลังไมค์ผมนะว่าวิธีการเข้า Open Chat แต่จากต่างประเทศเนี่ยเข้ายังไงถ้ามีวิธีการเข้าต่างประเทศแบบในต่างประเทศเนี่ยก็แจ้งผมด้วยเดี๋ยวผมจะให้ทางทีมจัดการให้นะครับย้ายไปกลุ่มย่อยไม่ใช่ครับกลุ่มใหญ่ทิ้งเลยจะเป็นกลุ่มใหญ่ใหม่อีก1 กลุ่มเข้าใจป่ะเดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวเข้านะครับเป็นกลุ่มใหญ่ปกตินี่แหละแต่เป็นกลุ่มใหม่นะครับกลุ่มเดิมปิดทิ้งเพราะจะมาไล่ลบทีละคนที่ไม่มีการเคลื่อนไหว
มันก็เหนื่อยของทีมงานนะครับขอเข้ากลุ่มปอนด้วยเดี๋ยวผมอันนี้ละกันเดี๋ยวผมเอานี้ติดลิงก์ข้างล่างไว้ให้เดี๋ยวนะมีบางท่านบอกมีข้อมูลว่าป้าจะมาเที่ยงคืนเหรอขอข้อมูลผมหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะไปดูข้อมูลอีกทีนึงสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้เหล่าทุกทีที่มีเรื่องแล้ววันพรุ่งนี้ใครอยากให้เหล่าทุกทีที่มีเรื่องคุณโจไบเดนในช่วงเวลาเที่ยงคืนนะครับเที่ยงคืนผมใช้ว่าเที่ยงคืนนะครับใครที่อยากให้เหล่าทุกทีที่มีเรื่องเที่ยงคืนวันนี้จะแชร์กี่แชร์ผมขอแชร์อย่างเดียว YouTube เหมือนกันเข้าไม่ได้นะครับขอฟังไปอันนี้คือสำหรับท่านที่ยังไม่ได้เข้านะครับวันนี้อยากรู้ว่าป้าจะทำอะไรป้าสำคัญมากครับป้าสำคัญมากป้านี่สำคัญมากอันนี้คือกำลังพูดว่าหนึ่งความต้องการของทางวุฒิสภาหรือวุฒิสมาชิกเนี่ยต้องการอะไรบ้างเมื่อกี้ท่านคนนี้นะครับถ้าจำไม่ผิดเมื่อกี้ไม่ใช่คนนี้นะน่าจะคนนี้เขาบอกว่าเขาไม่ต้องการให้ขึ้นภาษีในตอนนี้เพราะว่าในฝั่งของช่วงนี้โควิด -19 กำลังทำพังนะครับแล้วเขาก็ไม่อยากจะให้มีการตั้งแง่ถึงการขึ้นภาษีฉะนั้นความเป็นไปได้ในการขึ้นภาษีนั้นขอความกรุณาอย่าเพิ่งขึ้นนี่คือคนแรกส่วนคนที่สองตอนนี้ผมไม่ได้ฟังนะครับเดี๋ยวผมขอแอบฟังนิดนึงแล้วกันว่าพี่เขาว่าเยี่ยงไรdysfunctional tax code. And to me, it has to start with the proposition ท่านไหนที่อยากเข้ากลุ่มทองนะครับผมติดลิงก์ไว้ให้ละไม่ว่าจะเป็นกลุ่มทองกลุ่มทุกกลุ่มนะครับใครที่กลุ่มสกุลเงินด้วย have to pay their fair share. I'm developing a proposal to reform the taxation of capital gains for the top 3/10กลุ่มกลางก็จะรับเหมือนกันแต่กลุ่มกลางนี่คือใครอยากแชร์อะไรเต็มที่ My plan would tax wealth like work and it would minimize the ability of those who are particularly well off and have all the accountants and all the lawyers to just defer and defer คนดู 1,400 แชร์255 คนสุดๆ If you're a nurse and I was just รบกวนแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ for the last close to 10 days ยังไม่ได้เกี่ยวกับนโยบายทางการเงินอะไรสักอย่างนะยังนะครับ socially distant way and one of the things I discussed is if you're a nurse in Oregon taking care of COVID patients หมายถึงปิดกลุ่มใหญ่กลุ่มนี้ with every paycheck กลุ่มลายกลุ่มกลางนี้ get to defer your taxes กลุ่มกลางนี้if you're a nurse จะย้ายทันทีครับเตรียมย้ายบ้านกลุ่มนี้นะครับใครที่อยากจะเข้าก็เอาผมก็ให้สแกนไปก่อนเข้าไปกลุ่มกลางก่อนนะครับก็จะมีการปิดกลุ่มแล้วนะย้ำแล้วนะครับเพราะว่า 4,000 คนเนี่ยบอกเลยว่าไม่เคลื่อนไหวใช้คำว่าอาจจะเป็นการเปลี่ยนมือถืออาจจะเป็นการเปลี่ยนไลน์นะครับกลุ่มกลางส่วนกลุ่มทองคำก็อยู่ในข้างล่างแล้วนะครับwith additional funds for other priorities. Now the outgoing administration ป้าอยู่เลยผมขอดูหน่อยดิว่าในกลุ่มต่างๆนะครับขอแจ้งผมหน่อยแล้วกันว่าเฮ้ยป้ามาจริงเหรอป้าจะมาเมื่อไหร่ป้ามาเมื่อไหร่อ่ะสรุปป้าไม่มาหรือไงวะเป็นกลุ่มกลางนะครับอย่าเพิ่งตกใจเป็นกลุ่มกลาง for particularly our kids and our grandkids and that is climate change ย้ำนะไอ้ที่เข้ามาเนี่ยอ่านด้วยห้ามทำอะไรบ้างอ่านด้วยอย่าเพิ่งโวยวายทีหลังห้ามทำอะไร1ห้ามยกเลิกข้อความนะสำคัญมากห้ามยกเลิกข้อความสำคัญมากเลยสติ๊กด้วยสำคัญมากห้ามยกเลิกข้อความ There are now 44 energy tax breaks on the books and some of them look like they เดี๋ยวท่านที่อยู่ต่างประเทศจะเข้ากลุ่ม LINE Open Chat ทักหลังไมค์มานะครับ
คนเยอะน่าจะได้สัก500จะถึงไหมเนี่ย309เอง with three that ตอน go นี้ right to the heart เดี๋ยวนะผมขอดูข้อมูลดูเดี๋ยวมีท่านไหนมีข้อมูลบ้างนะว่าป้าจะมากี่โมงจริงๆไม่เห็นโผล่ไม่เห็นชื่อป้าโผล่เลยนะ The three are clean electricity, คือโดยหลักแล้วเนี่ย energy ในฝั่งของ conservation. I'm also ไม่โดยหลักแล้วเนี่ยในฝั่งของเก้าอี้ของแกเนี่ย that would จะต้องมี make ชื่อแกขึ้นไง polluters pay ไม่มี for อ่ะ the cost of climate ไม่ change, มีอ่ะ with much of the revenue returned directly to the American people through annual cash payments. The Treasury Department plays a 10 big role, นาฬิกา as Chairman Grassley noted, in trade. Over the last 4 years, the American people got a lot of tough talk about trade. But there was a big gap between the tough talk and delivering on the big promises. This administration ก็เนี่ย drove away เริ่มเวลา4 ทุ่มเนี่ย our economic allies. It เขา actually บอกว่าเริ่มเวลา4 ทุ่มเนี่ยแล้วป้าอยู่ไหน in นะ the ป้า crucial fight อย่าบอกเลยนะ against trade cheats in อย่า China. บอกนะว่าไม่มานะ Members of this committee are also concerned about currency manipulation and other tactics that rip off high skill, high ขอบคุณ wage ข้อมูลด้วยนะครับ jobs at a time คุณซินี when wage growth ก็เนี่ยก็บอกคุณทีนี้ก็ส่งมาแล้วเนี่ยว่าอยู่ประมาณ I'm looking forward to กำหนดเว working ลา with a Secretary Yellen on all these issues อ๋ออันนี้ and คือเสน more. อชื่อคุณป้าเหรอ And I certainly hope, and Chairman Grassley and I have been talking about it, that with her stellar, extraordinary qualifications, ทุกคน we ติด can ตาม get นะ her ครับ nomination ไม่ใช่แต่สำนักเรานะเว้ยเฮ้ย as quickly as possible. อย่าบอกว่าเป็นการเพียงแค่พิจารณาป้า Economic crunch we're เพื่อที่ facing, จะ it ought to be approved ทราบว่า on ป้าเนี่ย day one. สามารถมีคุณสมบัติไหมอย่างเงี้ยเหรอ Close by saying everybody's got a constitutional right to be foolish. ให้ซีเนตคอนเฟิร์มอย่างเงี้ยเหรอ Nobody can question Chair Yellen's qualifications. This country has never had a woman as Treasury Secretary. What a shame. Anybody who doubts Chair Yellen's commitment to policies that give everybody a chance to get ahead just hasn't been paying attention. ป้าต้องมายืนยันป่ะ I look ใช่ไหม forward to ป้าต้องมายืนยันใช่ไหม all the members. คือผมไม่ทราบว่าไอในฝั่งของธรรมเนียมของเขาเนี่ยธรรมเนียมเขาคืออะไร I think it's อย่า very บอกว่าป้าต้องมา appropriate ยืนยันเองหรือเปล่า that we begin with somebody, with the consideration of a person who's so extraordinarily qualified เดี๋ยวนะ and who มีใคร very much ไอ appreciate อ่านข้อมูลบ้างเดี๋ยวผมขออ่านข้อมูลที return to public แต่ service. หลายสำนักก็บอกว่าป้าจะต้องมายืนยันวันนี้ไม่ใช่เหรอ Could not have made a better choice, colleagues. ทุกสำนักก็จับตามองไม่ใช่เหรอหรือว่าไม่ต้องมาก็ได้ Thank you. The chair now recognizes and welcomes Senator Feinstein from California for the purposes of introduction. Thanks. And I thank the chair. Thank you very much, Senator, and other senators. It's just fine to be here this morning. I've known Janet since she became president of the president of the Federal Reserve Bank of San Francisco in 2004. She's been professor, now emeritus, at the University of California, Berkeley since 1980. That's 40 years. Janet has an impressive record. โอ้โห She served twice on the Federal ป้า Reserve หลอกแล้วล่ะ Board of Governors and was the first woman to chair the Fed from ป้าหลอกแล้วล่ะ 2014 เพียวๆ to ละ 2018. She also served as chair of the Council of Economic Advisors เป็นการ under ยื่นชื่อ President ป้า Clinton, and she is currently professor emeritus at the แต่ต้อง University ถาม of ว่ายื่นชื่อ California, ป้าเนี่ย Berkeley, ป้า as well as a จะ distinguished ยื่นอะไร เพ fellow ราะว่าใน at the ฝั่งของ Brookings CNBC Institution. ในฝั่งของ Bloomberg Some นะครับ have joked that ได้มี Janet's การบอกแล้ว husband, 42 years, George, ว่า won the Nobel Prize in Economic Sciences. มีการ Yet เสนอหัวข้อ he ต่าง is ๆ ในนโยบายการแลก regarded เปลี่ยน by เงิน many ตราระหว่าง as ประ the เทศจนถึง second ภา most ษี accomplished ไปจนถึง economist เวที in รัฐ his สภา own แห่งแรก home. ที่แต่งตั้ง But it can be said that all of these accomplishments did not come easily for a woman in the male-dominated field of economics. Out of 24 students who received doctorates in economics at Yale in 1971, Janet was the only woman
and she has been a trailblazer her entire career. Now she brings to us the experience and leadership needed at Treasury at this critical juncture. I believe that Janet Yellen really understands that the economy is not an abstract series of charts and figures, but a collection of real individuals, families, communities, problems, businesses who need help. And there are many reasons that Janet received bipartisan praise when President-elect Biden announced her nomination in December. For one, her deep policy expertise matches her understanding of the impact of economic policy on people. She's also a pragmatic and steady hand who recognizes the need for fiscal discipline. In short, she is the ideal candidate to head Treasury at a time when we can afford nothing less. So I urge and hope that this committee will rapidly approve her nomination, and I thank you for the privilege, Mr. Chairman. Thank you. Thank you, Senator Feinstein. I want to go back to Senator Wyden because เป็นการเสนอชื่อป้าครับ speak on another ป้าไม่มา before I go to Yellen. Mr. Chairman, just on your point earlier, ป้าวันแรกป้าหลอกกูละ Chair Yellen, ทุกคน I very ดู much หมดเลย share นะเนี่ย with ใน respect Twitter to ก็ดูนะเนี่ย transparency. You and I have worked on those issues. I also want to put on the Twitter โวยวาย record อย่าเลยครับ that the Treasury's record over the past 4 years on this was dismal on things like FinCEN. ตามหลังต้องมีการยืนยันใช่ไหมต้องมีการ Thank you. Thank you very much. Now, I didn't congratulate Dr. Yellen on her appointment. I do that now and ask her to make her opening statement. Chairman Grassley, Ranking Member Wyden, members of the committee. เอาป้า It's an honor to appear เอาเฮ้ยป้ามา before เว้ย you. And Senator Feinstein, thank you for that very kind introduction. I have immense respect for the task before this committee, rebuilding the American economy from its sharpest downturn in history. If I'm fortunate enough to be confirmed, I would strive to be a good partner in that work. ป้าคอน I เฟอเรนซ์ spent มาว่ะ almost my entire life thinking about economics and how it can help เดี๋ยว people ดูช่อง during ที่ป้าอยู่ก่อน hard times. My father was a doctor in Bay Ridge, Brooklyn. It was more of a working class neighborhood back then. เอาเฮ้ยสับขาหลอกกูแล้ว ป้า ป้าเขาคอนเฟอเรนซ์มาครับ at factories or ไม่ยอม docks. มาครับ And they'd come to our stoop because that's เย็บ where my อายละ dad's เดี๋ยว office was. In โอ our สุดะคือผม basement. ไม่ดูปากป้า He ไม่ was ได้ the เดี๋ยวก่อน kind of doctor who treated the whole patient. He knew about their lives, เดี๋ยวว่าไหน about วะ when they'd been fired or couldn't pay. Those remain some of the clearest moments in my วันแรก childhood. เล่นกูแล้วป้า My parents had been Hey. children of the Depression, เดี๋ยวนะ and they Fuck had pa. a visceral reaction to ขอดู economic YouTube ฟอกก่อน hardship. Economics is sometimes considered a dry subject, but I've always tried to approach ไหน my ไหน science ไหนไหนไหน the ไหน same way my father approached his, as a means to help people. สุดจริงๆป้า And this committee, I believe, has viewed it the same way, especially during these lastไหนวะ few months. When economists look back Fuck, on มัน the ต้องเป็น Fuck pandemic, มัน I ต้องเป็น Fuck expect เดี๋ยวก่อน they'll conclude that Congress's actions averted a lot of อันนี้เหรอ suffering. But more must be done. Economists were fired นี่ or ไง couldn't pay. Those remain some of the clearest moments in my childhood. My parents had been children โอ้ of the Depression, and they had a สุดจริงเหรอ visceral ตกใจ reaction เฮ้ยเสียง to ป้า economic hardship. เอามาพร้อมไหม Economics is sometimes considered a dry subject, but I've always tried to approach my science the same way my father approached his, as a means to help people. And this committee, I believe, has viewed it the same way, especially during these last few months. When economists look back on the pandemic, I expect they'll conclude that Congress's actions averted a lot of suffering. But more must be done. Economists don't always agree, but I think there is a consensus now. Without further action,
We risk a longer, more painful recession now วันนี้จะได้ and กี่แชร์ longer-term scarring of the economy later. ใครบอกแฟน The pandemic อะไรนะ has เขาบอกว่า caused แฟนผมมาแล้ว widespread เจ็บกับ devastation. แกมาเยอะ Whole industries have paused their work. 18 million unemployment insurance claims are being paid every week. Food bank shelves are going empty. The damage has been sweeping. And as the president-elect said last Thursday, our response must be too. Over the next few months, we're going to need more aid to distribute the vaccine, to reopen schools, to help states keep firefighters and teachers on the job. We'll need more funding to make sure unemployment insurance checks still go out and to help families who are at risk of going hungry or losing the roof over their heads. Neither the president-elect nor I proposed this relief package without an appreciation for the country's debt burden. But right now, with interest rates at historic lows, the smartest thing we can do is act big. In the long run, I believe the benefits will far outweigh the costs, especially if we care about helping people who've been struggling for a very long time. People worry about a K-shaped recovery, but well before COVID-19 infected a single American, we were living in a แก K-shaped พูดถึง economy, บิ๊กอะไรอะ one where wealth built บิ๊ก upon แอคเตอร์หรือ wealth, แอคเตอร์บิ๊กนี่แหละ while working families fell farther ก็ and คือแกจะ farther ทำ behind. ครั้งใหญ่นะครับ This is ป้าจะเล่น especially มีตำแหน่ง true อะไร for ครับ เป็น people of color. รัฐมนตรีว่าการกระทรวง At การ the คลัง Fed, I became accustomed Big toเลยแห the ละ institution's dual mandate to promote stable prices and maximum employment. As Treasury Secretary, I think that there will be a dual mission too, helping Americans endure the final months of this pandemic, keeping people safe while getting them back to work. That's our first task. But then there's the longer-term project. We have to rebuild our economy so that it creates more prosperity for more people and ensures that American workers can compete in an increasingly competitive global economy. Members of the committee, these are very ambitious goals, and I know we will need to work together. You can count on me to do that in a bipartisan way. My husband and son are watching us on C-SPAN from the other room. They are not only wonderful people, they're also wonderful and opinionated economists themselves. So I'm used to debate about these issues in the House, and I'd welcome it in the Senate. Thank you. I look forward to your questions. Thank you, Dr. Yellen. Before I ระวัง go to คำถามนะ questioning, I have three obligatory questions that we ask all คนที่สามคำถาม nominees before this committee. ป้ายังพูดแบบยังพูดเหมือนเดิมอ่ะก็คือพูดเหมือนตามเดิมเหมือนแผนตามเดิมนะครับ First, หนึ่ง is there anything that you're aware of in your background that might present a conflict of interest with the duties of the office to which you have been nominated? No, Senator Grassley, I มีผลประโยชน์ในนอมินีมีผลประโยชน์ไหมในการเสนอชื่อในครั้งนี้ Okay. Do you know any reason, personal or otherwise, that would in any way prevent you from fully and honorably discharging the responsibilities of the office to which you have been nominated? No, I do not. Do you agree without reservation to respond to any reasonable summons to appear and testify before any duly constituted committee of the Congress if you're confirmed? I will testify เป็น if ก they ฎ ask สาม me กฎ for a committee of Congress. มีการตอบสนองไหมสามารถ And ปลดได้ไหม finally, do you commit to providing a prompt response in writing to any questions addressed to you by any senator of this committee? Yes, I commit to that. In regard to that last one, I hope พร้อมตอบคำถามหรือไม่ Senator Biden, as senator, would agree with me that when the Trump administration first came in, they issued some sort of a regulation that they were going to only answer questions for committee chairmen. We finally got them off of it.
I don't know whether they answered every question of every senator or not. They probably did not. But I hope that we don't hear that from this administration, that you have to be chairman of a committee to get to be an answer to your question. Before I ask the first question, but it's kind of along the lines of the question I was going to ask you, I just heard your opening comment about learning so much from your father, about the workers of America and about the business of America. I hope you will continually remind people that you have that background and you take it into consideration every opportunity you can, because I think people think of you being in public service for such a long time, may have forgotten that, just like I think a lot of people think that that after Chuck Grassley's been in the United States Senate for 40 years, he's forgotten the 10 years he spent on the assembly line with the workers of Iowa. And it's important that they be reminded of these backgrounds. Dr. Yellen, how will you work at Treasury to ensure that the interest of American workers and businesses in rural America aren't ignored? Senator Grassley, thank you for that question. พูดถึงแรงงานในชนบท My core นะครับ focus, ในแรงงานในชนบท ว่ามั่นใจไหมว่าแรงงานในชนบทจะไม่ถูกละเลย ดูป้าแกตอบ อันนี้ยังไม่พูดถึงนโยบายทางการเงินนะยัง those living in cities and in rural areas, and to make sure that we have a competitive economy that offers good jobs and good wages. And I really look forward to working with President-elect Biden and his team first to address the critical issues we face as a country now, with the pandemic causing such misery for so many small businesses that have failed, are at risk of failing, need our help, and the unemployed workers who have been so badly affected by the impact of the pandemic, especially on the service sector. It's disproportionately hit the service sector and the workers who are employed in that sector, and it's been particularly brutal in its impact on minorities and on women. And I will be focused from day one on providing support to America's workers and to small businesses, putting into effect as quickly and efficiently as I can the relief in the bill that was recently passed, and then over time working for a second package that I think we need to get through these dark times before the vaccination program enables us to go back to life as we knew it. But over time, I look forward to working with President-elect Biden and his team to build back better and to address many of the challenges that have faced America that have had such an adverse impact on America's workers and small businesses. We need to invest in our infrastructure. We need to invest in R&D. We need to เอา invest ง่ายๆป้า in บอก training ว่า and workforce จะ development so จำ that เป็น we ที่จะ have ต้อง an economy ติดตาม that is การ productive and ทำงาน competitive ของ and workers ผมใช้ and คำนี้ families can คือ thrive. คือคนชนบทผมใช้คำว่าชนบทไม่ได้ก็คือคนที่อยู่รอบนอกใช้คำนี้ดีกว่าแต่เนื่องจากโควิดทำให้เกิดแรงงานน้อยจำเป็นที่จะต้องใช้แพ็กเกจครั้งที่สองมาแล้วนะใช้แพ็กเกจครั้งที่2หมายความว่ามีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจสำหรับธุรกิจขนาดกลางและขนาดเล็กอีกแล้วและดูเหมือนว่าป้าก็จะบอกว่าจะจำเป็นที่จะต้องลงทุนโครงสร้างพื้นฐานในการฝึกอบรมวิจัยและพัฒนากำลังคนในฝั่งของรอบนอกต่อไปไม่ต้องห่วงตลาดหุ้นขึ้นทองเดี๋ยวดีดครับตอนนี้ก่อนนะ with essentially no benefit going to bottom half of the household earners. Do you think it makes sense for the pandemic relief efforts to prioritize six-figure tax cuts for the wealthiest
few when millions of middle-class American families are struggling to make ends meet? And would you oppose including a repeal of the SALT cap in any further relief or stimulus measure? Senator Grassley, พูดถึงภาษี thank you ครับ for that question. ระหว่าง I ชนชั้นกลางกับชนชั้น certainly believe in the fair ชนชั้น and ที่มีเงิน progressive หน่อยนึง tax แต่ถ้าขึ้นภาษีรอบ code นี้ where wealthy มันจะไม่กระทบเหรอ individuals and เขาถามนี้ corporations pay their fair share. The SALT deduction was eliminated only a few years ago, and before making a decision about what should be done going forward, I think it's critical to study and evaluate what the impact has been on state and local governments, on their ability to provide critical services, and I promise to work with those at Treasury and throughout the administration in evaluating what impact that has had on states and local governments, on households, on small businesses, and study this issue further. I've got to go to Senator Wyden now. ใช้คำว่าบริหารการประเมินทำงานร่วมกับภาคต่างๆเพื่อที่จะไปดูว่าสามารถถ้าเก็บภาษีแล้วจะคุ้มไหมใช้คำว่าไม่เก็บทำเพื่อแสดงว่าดอลลาร์แข็งค่านะครับไม่อ่อนค่านะแข็งค่านิดนึงแต่เดี๋ยวทองอาจจะมีการขยับตัวขึ้นนิดๆก็ใช้คำว่ามีการที่เก็บภาษีอย่างยุติธรรมไม่เก็บภาษีพร่ำเพรื่อบุคคลที่รวยก็จ่ายส่วนที่รวยบุคคลที่ไม่มีตังค์ก็จ่ายตามไม่มีตังค์เข้าใจกันไหมครับ by an economic wrecking ball. And so my first question to you would be, what economic policies will give Americans the biggest bang for the buck in the immediate term? Well, สำหรับนโยบายเศรษฐกิจแรกที่ทำให้ชาวอเมริกันได้กำไรสูงสุดในเวลาอันสั้นคืออะไร small businesses have the best chance of providing both relief to those who've been so badly affected by the pandemic and by creating a great deal of spending per dollar spent, they'll create jobs throughout the economy, having the biggest biggest bang for the buck. So I see, for example, extended unemployment insurance, SNAP benefits, and so forth as having a very large buck. Of course, in a way, the biggest bang per buck comes from the money we spend on public health to make sure that we have widespread vaccinations quickly so schools can reopen and we can get past the pandemic and reopen businesses and the economy safely and avoid scarring that will occur if there's permanent job loss. Good. I also appreciate your comment with respect to extended unemployment because that's one of the policies that allows us in the future in terms of reform to benefit economic conditions on the ground. So it gives you time to fully get us to that longer-term economic recovery. So that's very helpful. Second question I want to talk to you about is China, because we all understand that China cheating is taking a huge toll on our workers and particularly creating more high-paying jobs. Now, I think that the president-elect is absolutely on the right course, saying he's going to mobilize the allies to work with us in terms of dealing with China. That's going to take a little bit of time. So what I'd like to hear from you again is, in the near term, what do you believe you can do, perhaps your first couple of steps, to start to mobilize our country to make sure that workers get a fair shake in view of all this China economic cheating? Well, China is clearly our most important พูดถึง strategic จีนน่ะ competitor. As you จะ said, แก้ไขยัง we ไงเกี่ยว need กับ to work การ with ที่ allies. We also need to strengthen our own economy so that we can compete. And President-elect Biden will
soon come forward with a package to accomplish that by investing in our infrastructure, investing in our people, and creating a more competitive economy in research and development. We need to take on China's abusive, unfair, and illegal practices. China is undercutting American companies by dumping products, erecting trade barriers, and giving illegal subsidies to corporations. It's been stealing intellectual property and engaging in practices that give it an unfair technological advantage, including forced technology transfers. And these practices, including China's low labor and environmental standards, are practices that we're prepared to use the full array of tools to address. Of course, it is important over time to work with our allies. Very good. I'm going to see if I can get two ไป other ยุ่งอะไรกับ questions จีน in เขาวะ and go maybe 30 seconds คือ over like the ผมจับ chairman. ใจความยังไม่ค่อย You heard me เป๊ะ talk นะ with respect to climate change about refocusing our tax code so we can really zero in on eliminating carbon emissions. Can you give us one step that you think you could begin with? อันนี้พูดถึงพลังงานสะอาดเมื่อกี้เกี่ยวข้องกับจีนเกี่ยวกับแรงงานจีนกับของสหรัฐนี่แหละ This is สอง one อย่าง of the most ผมจับใจความไม่ค่อยได้ issues facing our country and the world, and it poses an existential threat. It will be a focus of President-elect Biden and his entire administration. The infrastructure plan that เหมือนกับ President ว่า Biden จะแก้ปัญหายังไงกับแรงงาน will ของจีน involve มันจะไปยุ่งอะไรกับเขาปะไม่ investing น่าใช่ in นะ clean technology, renewable energy, อันนี้คือพูดถึงพลังงานครับพลังงานทดแทนพลังงานหมุนเวียนแน่นอนว่าในส่วนของรอบนี้ก็จะใช้พลังงานทดแทนเยอะขึ้นเช่นรถยนต์ไฟฟ้า There's also the opportunity of creating good jobs in the process, and that will be a benefit. Treasury will cooperate by looking at ways that we can direct investment, enable private firms to have the information they need to support sustainable investing. One last question very quickly. The Wall Street Journal is reporting on a plan or your comments to affirm the United States' commitment to a market-determined exchange rate if you're confirmed. So obviously Americans are interested in your thoughts on the dollar. Could you briefly outline for the committee your thoughts on the เงินดอล dollar? ลาร์ Thank you, Senator White. I believe in a strong and equitable U.S. economy that delivers good jobs with rising wages for all Americans. Maintaining confidence in the long-term strength of the U.S. economy and the stability of the U.S. financial system is good for America as well as our trading and investing partners. I look forward to working with Congress to make the U.S. economic recovery as strong as possible. I believe in market-determined exchange rates. The value of the U.S. dollar and other currencies should be determined by markets. Markets adjust to reflect variations in economic performance and generally facilitate adjustments in the global economy. The United States does not seek a weaker currency to gain competitive advantage, and we should oppose attempts by other countries to do so. The intentional targeting of exchange rates to gain commercial advantage is unacceptable. If confirmed, I will work to implement the President-elect's promise to oppose any and all attempts by foreign countries to artificially manipulate currency values to gain an unfair advantage in trade. Thank you, Mr. Chairman. ป้าดโถอยากฟังไหมเรื่องนี้ I'm going to turn the อย่าง gavel แรก over to Senator Crapo. ไม่แสวงหาที่ทำให้ค่าเงินดอลลาร์อ่อนค่าแน่ๆถ้าประเทศไหนทำให้ค่าเงินของตัวเองแข็งค่าและกดดันให้ค่าเงินของตัวเองอ่อนค่า
And ป้า it's gonna ซัด take แน่นอน Joe to เข้าใจ chair นะ one of the most ก็คือมันจะเป็น important โมเดลไอผมจำภาษาอังกฤษไม่ได้ก็คือเป็นการจดจ้องเหมือนไทยจ้องนะครับป้าพูดเลยว่าไม่ได้มันจะต้องเป็นไปตามกลไกของตลาดฉะนั้นถ้าป้าไม่ยุ่งถึงเรื่องตลาดย้ำถ้าป้าไม่ยุ่งถึงเรื่องตลาดนะครับถ้าป้าไม่ยุ่งถึงเรื่องตลาดหมายความว่าถ้าอนาคตมีการอัดฉีดไม่เงินดอลลาร์จะอ่อนค่าต่อเรื่อยๆอันนี้ป้าไม่ยุ่งแล้วนะป้าไม่ยุ่งละแต่ป้าก็ยังคงไม่มุ่งมั่นที่จะกดเงินของตัวเองให้มีการอ่อนค่านะครับฉะนั้นหมายความว่าณตอนนี้เอาหน้าช็อตนี้ก่อนในรูปแบบยาวๆกลัวว่าดอลลาร์จะมีการปรับตัวอ่อนค่านะครับแต่ถ้าท่านไหนหรือประเทศไหนที่ทำให้ตนเองมีการกดดันให้ดอลลาร์คือบิดเบือนค่าเงินน่ะโดนซัดแน่ใช้คำนี้บิดเบือนค่าเงินน่ะโดนซัดแน่แสดงว่าถ้าเกิดอัดฉีดเงินยังไงก็ตามเขาก็เอาอะไรอะอะไรพี่เสร็จแล้วเหรอต้องย้ายที่ด้วยเอามาดูว่าอันนี้ด้วยหมายความว่าผมใช้ว่า หมายความว่าค่าเงินดอลลาร์เนี่ยจะเป็นไปตามกลไกของตลาดนะครับแต่ถ้าประเทศไหนบิดเบือนมีงานเข้าอันนี้ใครเนี่ยเหมือนเคยเห็นหน้าเนาะfor years on a bipartisan basis and have built a lot of really big successes. Couple, I look forward to working Mr. with you, Couple. Senator Wyden, as we move forward. พูดดังๆหน่อยพี่ And Dr. Yellen, I appreciate your service. I've worked with you as well. As you know, when we discussed this a little while back, we had a good working relationship while you were at the Fed, and I look บาทไทยโดนเล่นไหมครับโดนบาทไทยโดนแน่นอนโดนแน่นอนบาทไทยโดนแน่นอน My first question is going to be on โดนแน่นอน policy. Prior to the Tax Cuts and Jobs Act, the TCJA, the United States had one of the highest corporate tax rates among developed countries. As a part of the TCJA, Congress lowered the corporate tax rate to ensure that our domestic businesses could remain globally competitive. พูดถึงภาษีนะ But even now, the corporate tax rate in America is still the 11th highest among developed countries, according to the Tax Policy Center. As a result of the COVID-19 pandemic, U.S. companies are struggling to stay in business and to keep employees on payroll. President-elect Biden's proposals include a significant increase in the corporate tax rate that would hit already vulnerable businesses and put U.S. companies, once again, at a strong competitive disadvantage with the rest of the world. What is your view of raising taxes on struggling businesses during the COVID-19 pandemic? Well, คุณมีมุมมองอย่างไรในการขึ้นภาษี Senator ในช่วงนี้ Crapo, and I too want to say that I have enjoyed my working relationship with you during my years at the Fed, and look forward to a very productive working relationship going forward. On the 2017 tax cuts, the president has said that eventually, as part of a larger package that would include significant spending and investment proposals, but not now, while the pandemic is really depressing the economy, that he would want to repeal parts of the 2017 tax cuts that benefited the highest income Americans and large companies. And he wants to reverse the law's incentives to offshore operations and profits. But he's been very clear that he does not support a complete repeal of the 2017 tax law. There are some areas, though, that he would amend. For example, a provision in that law had the unfortunate byproduct of rewarding companies for moving their operations offshore, and the president would reverse that. We look forward to actively working with other countries through the OECD negotiations on taxes on multinational corporations to try to stop what has been a destructive global race to the bottom on corporate taxation. And in that context, we would assure
the competitiveness of American corporations, even with a somewhat higher corporate tax. Well, I appreciate that last ไม่ observation. มีการขึ้น As ภา we ษีในช่วง discussed โค on วิด the phone last 19 week, นะครับแล้วก็ I encouraged you to make ใน as ฝั่ง one of ขอ your ง top considerations for any ใน changes ฝั่ง to ข our อง business tax policy, the competitiveness of the ในส่วนข U.S. องการยกเลิกภา businesses, ษีของบางท่าน and the need to make sure that the United ก็ในช่ว States งปี remains an attractive place จำ for เป็นที่จะต้อง investment กลับมา and capital เสีย formation ภาษี and ได้แล้ว job creation. So I look forward to working with you on that. Can you explain again your views on the importance of these kinds of considerations when assessing potential changes to tax policy? อะไรอ่ะลืมดู Senator Crapo, I strongly agree with your view that it's necessary for U.S. companies to be globally competitive, and that's why these OECD negotiations พูด are ถึงบริษัทที่ so ก้าวไประดับโลก important. It would enable us to collect a fair share from corporations while maintaining the competitiveness of our businesses and diminish the incentives that American companies now have to offshore activities. That's certainly something we don't want to reward. Well, I look forward to working with you on those OECD negotiations and the other ส่ง aspects เสริม of tax policy that ให้ใน we ฝั่ง just ของ discussed. One last quick question. As chairman of the banking committee, I worked on a bipartisan คำถามสุด manner ท้าย to pass the Foreign Investment Risk Review Modernization Act, the Export Control Reform Act, and as part of the NDAA, the Anti-Money Laundering Act of 2021. The Treasury Department plays a major role in implementing these statutes and managing our relationship with China through the Office of Terrorism Financing and the interagency process for CFIUS and other export control decisions. Do you agree to commit to work with me as the Treasury Department moves forward on the export control decisions, the foreign investment, and modernizing our anti-money laundering bank secrecy provisions, as well as beneficial ownership rules? Senator, you have my pledge that I'll work closely with you on these very important matters, and I want to thank you and Congress for passing a law that will enable us to identify beneficial ownership of shell corporations and really make a big difference in our ability to address terrorist financing and improve the effectiveness of sanctions. Thank you. I appreciate your attention to this. Senator Stabenow is next. I believe she's remote. Well, good morning. And first I want to say thank you to คือ Senator Crapo, คือ to เมื่อกี้ you. เขาถามเกี่ยวเนื่องกับว่าจะทำงานร่วมกันเกี่ยวเนื่องกับการควบคุมการส่งออกและนำเข้าหรือไม่กับคล้ายๆกับว่าจะควบคุมไม่ว่าจะเป็นทั้งจีนไม่ว่าจะเป็นทั้งประเทศอื่นที่ And also, Madam Chair, จะว่าทำผิดก็ไม่ใช่ก็คือควบคุมอ่ะ as I ไม่ให้ indicated เกิดการ before, I was ไม่ให้เกิด extremely การ excited to แซงชั่น hear กัน of เยอะ your แทรกแซง nomination. I can't think แทร of กแซงกัน anyone เยอะ with สำหรับ more ฝั่งประเทศจีน competence, more experience, มา more integrity ถามอ to ย่างนี้ด้วยนะ serve แล้วป้าบอกว่า as ยินดีที่จะทำ Secretary of the Treasury. ดี And สองรอบละ it's พูด extra ถึง special that you come แรงงาน in ของ for จีน this one 1 รอบเมื่อกี้ละ so อีกรอบนึงก็คือพูดถึงในฝั่งของ Thank you so much. การจะบวกกับจีนไม่ว่าจะเป็นการคือไม่ให้จีนมาครอบคลุมเยอะนึกภาพออกป่ะอันนี้คือเมื่อกี้คือสภาคองเกรสนะครับฉะนั้นหมายความว่าตอนนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยตลาดหุ้นลงครับแน่ๆไม่พูดถึงเรื่องนโยบายทางด้านเศรษฐกิจเลยพูดถึงการบวกกันซะอย่างนั้นดีทองคำมีการขยับขึ้นนะครับยังไงขึ้นต่อเมื่อกี้นะพูดถึงตามนี้นะช็อตสุดท้ายนะครับไม่ได้พูดถึงเศรษฐกิจเลยตอนนี้อัตราผลตอบแทนพันธบัตรร่วงเรื่อยๆหมายความว่าคนเขาถือสินทรัพย์ปลอดภัยเรื่อยๆฉะนั้นดอลลาร์ร่วงทองคำขึ้นและอัตราผลตอบแทนพันธบัตรร่วงนะครับ is a very important part of that. So just to refresh, we are the U.S. auto industry accounts for about 3.5% of our gross domestic product, and for us in the United States, GM is investing heavily in electric vehicles, some $27 billion to bring 30 different EVs to the marketplace in the next 4 years. Very aggressive. Ford doing the same kind of thing, and excuse me here, I'm getting up. There we go.
Ford doing the same with 11.5 อันนี้พูดถึง billion, Tesla including พูดถึงในฝั่งของ electrifying of their EV F-150 พูดถึงว่าใน trucks. ฝั่ง So ของ there's ร some ถ very exciting รถ things ไฟฟ้า happening. Same with FCA with their popular Jeep line. All good news that we are doing that. However, when we talk about China, it's not just stealing our patents and currency manipulation and other things that I have deep concerns about. But what we are seeing is that over the last decade, the Chinese government has invested $100 billion in EV industry. And what is very concerning is that of the 142 lithium mega factories under construction, out of 142, 107 of them are in China, and only 9 of them are in the United States. So it's no surprise that by 2025, 54% of the EV sales are projected to occur in China. So we've got to get ahead of this. I know looking at the Build Back Better plan and our president-elect, I know that he cares and you care about this as well, but I wonder if you could speak for a moment on what we need to do, particularly around the consumer incentives until we get enough people purchasing these. Consumer incentives are critical. Senator Alexander and I had a bipartisan bill to extend the current consumer credit. This needs to get done this year, and Senator Schumer, I'm working with him on a broader package that's very important to take us the next step in electric vehicles. But I wonder if you might talk about what we need to do, and do you support the consumer credits that we need to create the market for purchasing EVs? พูดถึงรถยนต์ EV ก็คือรถยนต์ไฟฟ้าสรุปใจความง่ายๆจีนจะมีการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในปี 2593 ก็คือในอีกประมาณ 2,000 กว่าๆนี่แหละมีแนวโน้มแล้วมีวิธีอะไรบ้างที่จะดันพวก GM พวก Tesla พวกอะไรเงี้ยไปแข่งกับเขาแค่เนี้ยเพื่อตายถ้าอันนี้คือผมไม่ได้ฟังตอนตอบนะผมฟังตอนถามแสดงว่าในการยื่นมติต่างๆยื่นนโยบายต่างๆเนี่ยถ้าในฝั่งของสภาคองเกรสตีตกเมื่อไหร่เช่นนโยบายเศรษฐกิจถ้าสภาคองเกรสยังไม่สนสภาคองเกรสไปสนเรื่องจีนไปสนเรื่องอันนี้นู่นนั่นตายครับเราลองไปแวะตลาดหุ้นไม่โอ้ยกะแล้วไม่ได้พูดถึงอะไรเลย2 รอบละจีน3 รอบละรอบนี้จีน3 รอบละจีน3 รอบละไม่ได้พูดถึงอะไรเลยครับไม่ได้พูดถึงอะไรเลยครับพูดถึงจะโบนแต่จีนอย่างเดียวสุดแล้วพี่เอ้ยThank you. Along with that, we know that a lot of the jobs มาฟังอะไรวะเนี่ยผมต้องการฟังเศรษฐกิจไม่ได้ฟังอะไรที่บวกกับจีน employers, the auto suppliers, the supply chain so critical right now, and we're making these new component parts, and our auto suppliers are very excited to do that. But I'm concerned that with what has happened under COVID, that the piece that just didn't happen as I believe it should, and despite Senator Mark Warner, who did such wonderful work that I supported and worked with our auto suppliers on how we deal with our mid-level businesses, we just, I believe, have not done fully what we need to do to support those jobs. Do you have any thoughts on where we need to go for our mid-level employers that employ about 50 million people in this country?เนี่ยตลาดหุ้นลงเรื่อยๆสังเกตดูดีๆไปดูตลาดหุ้นฟิวเจอร์ครับลงเรื่อยๆครับ The largest corporations that have access to capital markets have not had trouble raising money. We have a heavy focus on small businesses trying to get them the aid they need, and mid-sized businesses have had problems. The Main Street lending program the Fed set up was not very effective at reaching them, and so it's an important area for us to focus on, making sure that capital is available for those businesses so that they can continue to create jobs and thrive in our economy. Thank you, Senator Stabenow. I'm out of time. I would just, not a question, but just, Madam Chair, you and I have talked about the multi-employer pension crisis. Deeply concerned. ดูตลาดหุ้นนะไปดูเองนะครับอันนี้คือไปดูเองเลยพูดถึงตลาดหุ้นไปดูเองเลย
I look forward ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจเลยจะบวกกับจีนอย่างเดียว and developing a way to protect those middle class Americans. Thank ต you, ลาดหุ้น Mr. ขารับได้ Chairman. ดีมาก Thank you. And I've been notified by staff that those who are ดี remote มาก may ใคร not เล่นตลาด have หุ้น to หน้า talk แห้งหมด before นะ me, อ่ะ so I'll try to remind ขารับ those ได้ดี who มาก are เลยครับ remote สุดๆเลย when they're ไม่ได้พูดถึงอะไรนะพูดกับจีนอย่างเดียว Next is Senator Thune. Thank you, Mr. Chairman. Dr. Yellen, welcome. Congratulations. I'm going to try and roll a lot of thoughts and questions into sort of one big package here. But the one thing that concerns me that nobody seems to be talking about anymore is the massive amount of debt that we continue to rack up as a nation. And in fact, the president-elect has proposed a couple $1 trillion fiscal plan on top of นี่ใครอ่ะ that which we've already Mr. done, Hunt. which would add somewhere on the order of about $5.3 trillion to deficits, and that's according to the Committee for a Responsible Budget, of which you have been a board member. That's 25% of GDP, and it would move the additional debt above 100% debt to GDP, which are it's categories that we haven't been in literally since the 1940s. And so what I'm concerned about is we seem to have no concern now about borrowing money in the short term. And the argument is that interest rates are low. It's like free money. It's not. It has to be paid back. And at some point, the risk-return ratio that people who are lending us money are going to say is not sufficient for the risk, and we're going to demand a higher interest rate. That'll happen at some point. Interest rates will start to normalize, and we have to refinance at a higher interest rate. And pretty soon, the interest on the debt exceeds what we spend on even national security for our country. Republicans traditionally have believed that we ought to reduce spending, we need to reform entitlement programs, ไม่มี that we สา need to ระ have สำคัญอะไร policies เล in ย place that create greater growth in the economy, all of which พูด make ถึงดอลลาร์นิด the เดียว debt look smaller by comparison. Democrats have argued we need more revenue, ไม่มีการ more ส่งสัญญาณในการ taxes, อัดฉีดเม็ดเงินนะครับ and Senator Crapo also already sort of got at that issue. But I just want to know what you think, because I know in the past you've expressed concerns about the debt and the deficit. The two previous administrations have not been very interested in entitlement reform. We have not only the debt that we're adding in the short term because of the pandemic, but we have structural problems that are long term that are going to drive that, continue to drive that debt higher in the future. What your thoughts are with respect to reforming entitlements, with respect to the amount of the debt situation that we find ourselves in right now, and when is it enough? When is it too much? When do we hit that point where the thing starts to collapse? That's what really concerns me, and nobody is talking about it really in either party anymore. It was something that used to occupy a lot of our discussions in the past, but nobody seems to care much about it. And for me, that is a huge warning sign on the horizon. The fact that we have an ever-growing deficit, an ever-growing debt, and no apparent interest in taking the steps that are necessary to address it. Senator, I agree with you that it's essential that we put the federal budget on a path that's sustainable, and that we're responsible and make sure that what we do with respect to deficits and debt leave future generations better off. But the most important thing, in my view, that we can do today to put us on a path of fiscal sustainability is to defeat the pandemic, to provide relief to American people, and then to make long-term investments that will help the economy ทองคำอาจจะมีการขยับขึ้นนะครับ and benefit future generations. To ป้าไม่สนเรื่องหนี้ป้าไม่สนเรื่องการขาดดุล what we need to do now to ป้า address จะ the บุกแต่โควิด pandemic อย่างเดียว and the economic damage that it's causing would likely leave us in a worse place fiscally and with respect to our debt situation than taking the steps that are necessary and doing that through deficit finance. We really have to worry about scarring of due to this pandemic of workers and the loss of small businesses that can really harm the long-run potential productivity
of our economy and leave us with long-run problems that would make it difficult to get back on the growth path that we were on. And it's really critically important to provide this relief now, and I believe it would be a false economy to stint. But over the longer term, I would agree with you that the long-term fiscal trajectory is a cause for concern. It's something we will eventually need to attend to, but it's also important for America to invest and invest in our infrastructure, invest in our workers, invest in R&D, the things that make our economy grow faster and make it more competitive. And it's important to remember that we're in a very low interest rate environment. And that's something that existed before the pandemic hit. Interest rates were low even before the financial crisis of 2008. This has been a trend in developed economies. You can see it across the developed world, and it represents structural shifts that are likely to be with us a long time. So although the debt to GDP ratio has increased, it's important to note that the interest burden of the debt, interest as a share of GDP, is no higher now than it was before the financial crisis in 2008, in spite of the fact that our debt has escalated. And of course, interest rates can increase. Eventually, we have to make sure that primary deficits in the budget are sufficiently small, that we're on a sustainable path. But right now, our challenge is to get America back to work and to defeat the pandemic. อธิบายยืดยาวเลย Thank you, Senator Cantwell. ใช้คำว่า Thank you, Mr. Chairman. อธิบายยืดยาวเลยแกล่ายาวถึงปี 2008 ที่พูดถึงว่าเมื่อไหร่ที่เศรษฐกิจจะดีขึ้นถึงค่อยไปถึงในการที่จะขึ้นดอกเบี้ยอันนั้นคือไปถึงล่ายาวถึงเรื่องนะครับแต่ว่าอย่างแรกๆนี่คือการขาดดุลไม่สนใจหนี้ก็ไม่สนใจจัดการเรื่องโรคระบาดก่อนให้มีงานในช่วงโควิด -19 ก่อนหลังจากโควิด -19 ไม่ว่าจะเป็นหนี้อะไรเนี่ยไม่สนถึงเวลาเอาเหมือนปี 2008 เขาว่าเพราะถึงแม้ปี 2008 GDP โตแต่นี่ก็สูงด้วยก็ยังโตมาได้ฉะนั้นหมายความว่าการอัดฉีดเม็ดเงินครั้งใหญ่จะมาแน่ๆนะครับผมใช้คำนี้นะแต่ตอนนี้ยังไม่ได้เอ่ยว่าเพราะอะไรยังไงพูดถึงเพราะว่าในช่วงนั้นแกอยู่ไงแกอยู่เป็นประธานธนาคารกลางสหรัฐในช่วงนั้นแกใช้คำว่ามุมมองเดิมเตรียมตัวได้ครับทองคำจากช็อตนั้นจะไปปี 2008 ไปจนถึงปี 2013 อันนี้ผมเอ่ยไปเลยนะไม่รู้แหละแต่ว่ามันจะไปถึงขนาดไหนถ้าไม่มีเทปเปอร์ลิงก่อนของเฟดนะครับ2008 ไปถึงปี 2013 2003 น่าจะมาแล้วนะแต่ไม่รู้ว่ามาเมื่อไหร่นอกจากว่าเฟดจะไปลุยก่อนนี่คือ 2008 จนปี 2013 Senator Cantwell, I couldn't agree with you more. Our focus นี่คือปี should be on Main Street, not Wall Street. ช่วงนั้นแกอยู่ We should demand as Dodd-Frank insisted that the largest institutions, หลังจากนั้นหลังจากปี 2013 เฟดใครมาเจอโรมพาวเวลมาก็รูดเห็นไหมถ้าใครเห็นพิมพ์เห็นนี่ของแกยุคแกเลยแหละเจเน็ตเยเลนและแล้วยุคป้าเจเน็ตเยเลนถ้าไม่ลงเลยก็ว่ากันไปนะครับถ้าเป็นอย่างนี้นะนอกจากว่าฝั่งของคุณลุงโจโรมพาวเวลจะมาเบรกอันนี้ต้องรอลุ้นอีกทีนึงอันนี้คือยุคแกอันนี้คือจินตนาการนะครับจินตนาการแต่นี่คือยุคแกเป็นประธานธนาคารกลางสหรัฐมาก่อนยุคนี้จำได้เลยชัดเจนก่อนคุณลุงทำมาคุณลุงทำปี 2014 ถูกปะนั่นแหละ5 6 7 18 19 20 14 16รู้จำไม่ได้แล้วคุณลุงทำมาแล้วก็คุณลุงโจโรมพาวเวลก็มาไงแทนคุณป้าเจเน็ตเยเลนนะครับท่านผู้ชมมันมีสตอรี่ของมันอยู่
And you have my absolute pledge that this will continue to be my focus. Thank you. I have to jump to FSI. I have to jump to the next one because Sure. it's very important. I have an economy that's 1 in 4 jobs. วันพรุ่งนี้ใครอยากให้เหล่าทุกทีที่มีเรื่องนะครับ1แชร์1แชร์คือรายวันพรุ่งนี้ประมาณเที่ยง I don't think that this คืน is the direction in an economy where เที่ยงคืนครับ 95% of consumers แบบนี้พรุ่งนี้หุ้นจะร่วงไหมครับถ้าตลาดหุ้นร่วงไม่มาก digital บ้านเราก็ trade ร่วงไม่มาก issues ครับ that need to ไม่ be ได้วูบ resolved. ไม่ได้วูบมากนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าวันเนี้ยถ้าตลาดหุ้นร่วงวูบมากก็ไม่น่าตอนนี้ไม่น่าวูบมากเพราะว่าเป็นการเพียงแค่พูดสัมภาษณ์เฉยๆนะครับเป็นการเพียงแค่พูดสัมภาษณ์เฉยๆถามว่าทองจะขึ้นถึง 2,300 จริงไหมก็อย่างที่บอกถ้าเกิดว่า2 คนทำงานร่วมกันก็คือในฝั่งของคุณลุงโจโรมพาเวลกับในฝั่งของคุณป้าเยเลนนะครับถ้าทำงานร่วมกันอย่างไรก็ไม่อยากจะพูด So I'm asking you, do you ไม่อยากจะพูด repudiate internet, basically ป้ากลับมาแล้ว unilateral protectionism? ไม่อยากจะพูดป้ากลับมาแล้ว Senator, I believe we should try to address unfair trade practices, and the best way to do that is to work with our allies rather than unilaterally. And when the unfair practices have to do with things like stealing intellectual property and engaging in forced technology transfer or subsidies that provide an unfair technological advantage, I think we should focus directly on those practices and work with our allies to make sure that they're addressed. Well, we in the Pacific Northwest believe in an export economy. And so we want an export economy to take place, so you have to have trade. And so we want to continue to focus on that. I do believe in using sanctions, though, and I think the Trump administration failed to be as aggressive on sanctions. So I want to make sure that you will use พูด that ถึง as ว่า an ทรัมป์เนี่ย economic tool, ทำการ particularly คว่ำ as บาตร it อย่าง relates ล้มเหล to ว cyber attacks on our infrastructure. In the last few weeks, กับ there จี have น been so many momentous ทำท่า occasions. ทาง I แข็ think ง we กร้าว lost เกินไป sight of the แต่ในส่วนของหุ้นเนี่ยจะ impact of ทำยังไง what happened with the hacking on our information system, and I want to know that you will use sanctions when necessary on people who have attacked our infrastructure. Sanctions are a critically important tool to address cybersecurity and other แซงชั่น threats, เป็น and เครื่องมื you อสำคัญ can be ที่สำหรับ sure ใช้ that I will be ใช้ focused on จำกัดการ making sure that they're used ผมจะใช้ strategically จำกัด and cyber security appropriately. And I จำกัด intend to ask my deputy, if he's confirmed, Wally Adeyemo, to quickly begin a review of our sanctions policy to make sure we're doing this in a strategic way and in the most effective way we can. Thank you, and I look forward to working with you on increasing affordable housing tax credits. My colleague Senator Young and I continue to. We know you understand how much affordable housing is important to our country and economy. Thank you, Mr. Chairman. Thank you, and I agree with you on that as well. Next is Senator Menendez. ไม่ได้พูดถึงอะไรพูดถึงจีนอย่างเดียว Chairman, and Dr. แต่ว่า Yellen, เนื้อหาหลักๆณตอนนี้ก็คืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรร่วงเรื่อยๆนะครับเราแอบไปแวะอัตราผลตอบแทนพันธบัตรกัน asked you a question on salt. นี่คืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ10 ปีนะครับร่วงลงเรื่อย You look at the fact that there are states like New Jersey ๆสะท้อนให้เห็นว่า who give ตลาดหุ้นน่าจะมีการปรับตัวลงบ้าง than we get แต่ back. ทองคำยังไม่ลงมากนะครับนี่คืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลปรับตัวร่วงลงนะครับฉะนั้นทองคำแอบมีขึ้นและบิตคอยอาจจะขึ้นตามเพราะว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยมาแน่ๆแต่ภาษียังไม่มาเขาบอกเลยว่าภาษีจะไม่มาในช่วงโควิดฉะนั้นต้องติดตามว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจะมาไหมถ้ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจมาอัตราผลตอบแทนพันธบัตรจะร่วงนะครับร่วงต้องขึ้นอยู่กับว่าในฝั่งของตลาดหุ้นจะมีการขานรับพร้อมกันไหมนะครับแต่ที่แน่นอนไม่ต้องพูดถึงครับหนัก Do that. Now, since 2020 of the last year, state and local governments have laid off 1.3 million workers. That's 1.3 million doctors and nurses แต่ and ทองคำไม่ได้ขึ้นมากนะ and เพ school ราะว่าป้าไม่ได้พูดไม่ได้เอ่ยถึงมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจแบบไหนยังไงไม่ได้เอ่ยเลยครับกักไว้ fight for us on the front lines of the battle on COVID. It's economic malpractice from my perspective, what is happening. Could you explain some of the lessons that were learned from the 2008
Great Recession and the consequences of Congress failing to adequately address the fiscal crisis facing state and local governments that are causing these and other impending layoffs? ขอให้มาถึงในช่วงปี 2008 ได้ไหมที่มีการแก้ปัญหาโอ้ย้อนเลยนะ The economy suffered such a serious downturn. State and local governments saw a huge shortfall in revenue and increased need to spend on safety net type programs, and they faced massive deficits. And although Congress and the administration passed the American Recovery and Reform Act and spent at the federal level, there was a huge offset just from the total economic point of view that came about because state and local governments have to balance their budgets and they were forced to slash their workforces. And the same thing as you just described is happening now. And it's fair to say that was a drag on the นี่ economy. คือพูดถึงปี It was a tremendous 2008 ไม่ drag ได้ on อ้อมมา the ถึงบ้านเรา economy, and ไม่ได้อ้อมมา the ถึง same ในฝั่ง would ของ be ทองค true now. And ำ as เดี๋ยวเรา you ไปแวะกันก่อน mentioned, we are seeing อั layoffs, ตราอัน especially ที่ with มีการเคลื่อนไหว teachers, หลักๆเลยก็คืออัตราผลตอบแทนรัฐบาลมีการปรับตัวร่วงลงนะครับ policemen and ก็ firefighters, and อีกอันนึงมีผมยัง There would be time to withhold fiscal support from state and local นะ governments. not in my view. ขอดูทองก่อน Now, ทองยังคงมีการเคลื่อน you ตัวเล็กน้อย stated แถว that นี้ the นะครับ economic fall ไม่ได้ of เยอะ the มาก pandemic is, quote, an American tragedy, and I agree. What makes it uniquely an American tragedy is that minority communities, and as the longest-serving Latino in Congress, I can tell you, that community, African Americans and other minority communities, have borne the disproportionate brunt of the COVID-related economic fallout. In December, nearly 10% of African American workers, 9.3% of Latino workers were unemployed, ผมว่าเคลื่อนไหวไม่เยอะ 6% of the other แต่ดู population. ทรงเคลื่อนไหวไม่เยอะ 28% black renters and 24% เขาก็ไม่ได้ of ไม่ได้ Latino กดดันให้ดอล renters ลาร์มีการ were ปรับ not ตัวแข็ง able to ค่า pay ด้วย their rent, compared to 12% of white ไม่ได้กดดัน renters. ไม่ได้กดดันให้ปรับตัวดอลลาร์ปรับตัวอ่อนค่าด้วย 55% of African American adults and 51% of Latino adults reported difficulty in covering their expenses, compared to 31% for white Americans. That's a very dark and dire picture. If ตอนนี้มีคำถามถามได้เลยนะครับเพราะว่าดูเท่าที่ดูมีแต่อย่างเดียวที่เคลื่อนไหวก็คือ อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลที่มีการปรับตัวลงครับสะท้อนให้เห็นแน่ๆตลาดหุ้นลงไม่ได้ถามอย่างอื่นเลยถามจีนอย่างเดียว 2-3 ดอกละเราไม่ได้พูดว่าป้าไม่ดีนะ คนถามตั้งคำถามดีกว่าเขาน่าจะกังวลเยอะหลายเรื่องจีน and they're absolutely น่าจะ right. กังวลเรื่องจีน This เยอะ pandemic is taking just an unbelievable toll on low-income workers and on minorities, especially. And because I am so concerned about the impact เพราะ on ดูจาก minority อันนี้คือข้อมูล communities, แรก the ข้อมูล very จาก first ทวิตก็ meeting อันนี้คือ I ข้อมูลที่ผม had ฟังนะแต่ after จากท my วิตก็ไม่มีอะไรโผล่มาเลย nomination was ไม่มีความ announced สำคัญเลย was with representatives of racial justice and equity groups to hear from them what their needs are. And I พูดถึง promise ภัย you คุก that คาม I will be fully focused on putting into place at every level relief for these communities. An example would be ถ้าผ่าน the ก่อน state small business ทรงถ้า credit ผ่านก่อน initiative อันนี้พูดถึงทองนะ that is สกุลเงิน contained ดอลลาร์ in มีการปรับตัว President แข็งค่าบ้าง Biden's แต่สกุลเงิน package ออส announced ปรับตัว last อ่อน week. ค่านะครับ There's money there to คุณต้องเข้า capitalize ใจก่อนว่า lending ณ to ช็อตแรก small เนี่ย businesses ฝั่งของ and คุณลุงทรัมป์ a proposal เขาหัว to เดียวกับทีมเรียบ provide grants แต่ถ้าช็อต to เนี้ย loans for ถ้า small จู่ๆว่า entrepreneurs ทรัม and ป์ในฝั่ง of ของคุณ course โจไบ with เดน respect จะบวกกับ to ป้า food อันนี้หนัก security, ละ ผมใช้คำว่าหนักละ evictions, หนักคืออะไร unemployment insurance, and อีกหน่อย relief สกุลเงิน that ออส these จะวิ่งกับ households เงินหยวน need ย้ำนะครับ paid leave, อีกหน่อย the สกุลเงินออส minimum จะวิ่งกับเงิน wage, หยวน all of วิ่งกับ these ดอลลาร์ things บ้าง I เล็กน้อย believe แต่จะ will วิ่งกับเงินหยวน ถ้าเงินหยวนมีการปรับตัวอ่อนค่าเมื่อไหร่ออสจะวิ่งทันที จะกลับไปสู่ยุคโอบามาทันทีระวังให้ดีๆนะ ตายแล้ว ออสนี่คือ จะเล่นยากหน่อยใครเล่นออสอะยากหน่อยใครเล่นนิวอะยากหน่อย Senator Toomey. อะไรของมึงอ่ะ
Is Senator Toomey online? อ๋อไม่ถึงว่า I'm told that he is not, so we will move on. Senator Carper. ท่านอื่น I'm เรียก told ท่าน you're อื่น here, Senator Carper. Oh, excuse me. All right, we'll go on to Senator เขาจะสนับ Scott. สนุนพลังงานทดแทนทำไมน้ำมันมันขึ้นครับเขาจะสนับสนุนพลังงานทดแทนทำไมขึ้นครับ I hear you. Go ahead, Senator Scott. ใช่เขาจะสนับสนุนพลังงานทดแทนแต่จะบวกกับจีน I can hear you. Yeah, now we เข้าใจ can ไหม see you also. Go ahead. คือตอนแรกเนี่ยที่บอกว่าใช่สนับสนุนพลังงานทดแทนสนับสนุนรถไฟฟ้าแต่คนถามเขากังวลว่าจีนเนี่ยในปี 2593 ในปี 2000 เท่าไหร่จำไม่ได้แล้ว 2,000 เท่าไหร่ไปบวกกันเองเพราะเมื่อกี้มันขึ้นแล้วเพราะเมื่อกี้ประมาณ 2,000 เท่าไหร่วะ 2025 มั้งหรือ 2025 ประมาณ 2027 หรือเปล่าหรือ 2050อันนี้ไม่มั่นใจเขาบอกว่าในฝั่งของจีนจะมีส่วนแบ่งในการส่งออก 54% เขาคิดมาได้ไงไม่รู้ไม่เข้าใจกันแล้วจะแก้ไขยังไงไม่ว่าจะเป็นทั้ง GM Tesla พยายามดันแล้วเรื่องในส่วนของพลังงานทดแทนจะแก้ไขยังไงกับวิธีการนี้ไปถามนู่นก็คือบวกกับจีนน่ะนะครับบวกกับจีนน่ะหมายความว่าในอนาคตถ้าเกิดว่าไบเดนต้านสภาคองเกรสไม่ได้แน่นอนครับการบวกกับจีนต้องมาแน่ๆโดยที่ในฝั่งของคองเกรสจำเป็นที่จะต้องบวกในมุมมองของเขาเองไม่ใช่คองเกรสไบเดนจะต้องบวกในมุมมองของเขาเองก็คือเรียกฝั่งซ้ายญี่ปุ่นมากดดันเรียกออสเตรเลียคือคนของเขาอะและพยายามไป ลงนามสนธิสัญญาการค้ากับประเทศอื่น1 2 3เผลอๆก็จะมาหาไทยด้วยเอาง่ายๆคือเลือกข้างอย่างสมมุติว่าไทยอ่ะไม่ต้องเลือกข้างละอยู่ข้างไหนฝั่งสหรัฐหรือฝั่งจีนต้องเลือกละพอเลือกเสร็จปุ๊บก็จะให้เราไปด้วยช่วงนี้จีนเริ่มมาแล้วมั้งอาเซบปะอาเซบจีนมาใช่ไหมเห็นทางคุณปิงประกิจได้มีการเล่านะครับว่าอาเซบเดี๋ยวจีนเซ็นละนะครับจีนโผล่มาต้องเซ็นเลยทันทีก็คือทำสัญญาอาเซบก็มาเกาะแถวเราละเรียกว่าหาพรรคหาพวกละเรียบร้อยละฉะนั้นตอนนี้รอลุ้นครับโจไบเดนจะหาพรรคหาพวกและบวกกับจีนยังไงเพราะว่าคิดหรอสมมุติในฝั่งของหลายสำนักบอกว่าในอีก3 ปีข้างหน้าจีนจะเป็นมหาอำนาจที่1แทนสหรัฐแล้วถ้าเขาอยู่ในตำแหน่งเขาจะยอมเหรอคิดเอาเองนะครับอันนี้คือเป็นมุมมองส่วนตัวล้วนๆฉะนั้นอนาคตบวกจีนบวกเชื่อผมว่าบวกแต่จะบวกแนวไหนถ้าสมมุติว่าเขาบวกแนวที่ว่าเฮ้ยเรียกฝั่งซ้ายฝั่งขวาเช่นเรียกไทยไปเซ็นสมมติไทยเข้าข้างจีนละเข้าข้างสหรัฐละเรียกออสเตรเลียเข้าข้างละเรียกญี่ปุ่นเข้าข้างละคราวนี้การเซ็นสัญญาระหว่างสหรัฐกับออสเตรเลียถ้ามีการค้าการขายเกิดขึ้นออสเตรเลียก็จะแข่งค่าดอลลาร์ก็อาจจะมีการแข่งค่าไปพร้อมกันกับออสเตรเลียด้วยอนาคตอันนี้ไม่รู้นะครับอันนี้ไม่รู้ขึ้นอยู่กับว่ามันจะไปมุมมองไหนแต่ในยุคโอบามาหยวนไปกับออสนะครับนิวซีแลนด์ไปกับออสไม่ใช่หยวนไปกับออสนิวซีแลนด์ไปกับออสใช่อันเดียวกันนะครับส่วนดอลลาร์เนี่ยยังคงวิ่งอย่างเดียวแต่ไม่มากเท่าไหร่ไม่เหมือนกับช่วงกับทรัมป์นี่ดอลลาร์พยายามประคับประคองดอลลาร์อยากให้ดอลลาร์มีการอ่อนค่านะครับอันนี้คือเป็นมุมมองส่วนตัวของฝั่งของช่วงโอบามาแต่ที่แน่ๆณช็อตเนี้ยถามว่าน้ำมันขึ้นมากไหมผมก็มันขึ้นมาตั้งแต่เมื่อกี้ละนะครับไม่ได้ขึ้นมากไม่ได้อันนี้มากแต่ว่าในฝั่งของตลาดดูเหมือนไม่ได้ขานรับอะไรเลยนอกจากว่าจะพยายามบวกกับจีนเท่านั้นเท่าที่ดูและตอนนี้ก็คือไม่ขานละเพราะว่าป้าก็ไม่เท่าไหร่ละฉะนั้นก็ต้องสอบถามว่าแนวรับแนวต้านหรือไม่ใช่แนวรับแนวถามว่าทองคำจะขยับขึ้นต่อไหมต้องดูวันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งแต่ตอนนี้ป้าส่งสัญญาณมาแล้วว่านะครับพร้อมบวกกับจีนละพร้อมบวกละและรอดูว่าจะต้านถ้าลุงบอกว่าช่วงนี้ยังเอาโควิดก่อนแต่ถ้าจีนประกาศสัปดาห์เมื่อไหร่แล้วคนในคองเกรสในคองเกรสจะมีสภาบนสภาล่างใช่ไหมในคองเกรสสภาบนถ้าอยู่ดีมาต้องการอีกอย่างหนึ่งเห็นภาพอีกอย่างหนึ่งถามจริงว่าโจไบเดนจะต้านไหวไหม
the 50 findings are that ส่งมาตีตก job loss ส่งมาตีตก is very ไม่สนนะผมอยากได้อย่างเงี้ย limited, if anything. โจไบเดนก็ต้องทำเชื่อดิว่าต้องทำจะทำมากทำน้อยแค่ไหนนะครับ อันนี้คือพูดถึงจีนนะแต่ว่าไม่น่ารอดไม่น่ารอดถามว่าตลาดจะไปทางไหนสมมุติว่าในช่วงโควิดอันนี้ผมเดานะถ้าเกิดบวกกันจริงๆทองคำไม่ขึ้นนะเพราะว่าไม่ได้ไปยุ่งวุ่นวายกับเศรษฐกิจมัวแต่บวกกันทองคำไม่ขึ้นนะครับทองคำก็จะไปประมาณนี้แหละไม่ขึ้นเยอะมากตลาดหุ้นก็ไม่ขึ้นละก็บวกกันบวกจีนบวกไม่ว่าจะเป็นฝั่งไหนฝั่งหนึ่งดอลลาร์ก็ไม่ไปไหนนะครับขึ้นอยู่กับว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจเสียก่อนแค่นั้นเองนะครับแต่ผมว่ายากไหมต้องรอดูคุณลุงโจว่าจะแข็งมากแค่ไหนแนวไหนวันพรุ่งนี้เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยขึ้นโพเดียมโดยที่ไม่มีทำแน่นอน1,000,000%ฉะนั้นใครมา1คำถาม1แชร์นะครับอย่าลืมแล้วก็ในฝั่งของวันนี้ใครที่อยากให้เหล่าทุกทีที่มีเรื่องวันพรุ่งนี้เที่ยงคืนพรุ่งนี้น่าจะเที่ยงคืนนะคุณลุงโจไบเดนแต่ตอนนี้เนี่ยผมว่าประมาณจะดูป้าไปจนถึงความสำคัญของป้าจะมากขนาดไหนนะครับแต่ว่าทองเนี่ยผมแอบเดาว่าจะไม่ขึ้นมากแต่ขึ้นแน่ๆแต่จะไม่ขึ้นมากต้องรอลุ้นวันพรุ่งนี้ว่าคุณลุงโจเนี่ยจะประกาศอะไรก่อนจะหนักตรงที่ประกาศอะไรก่อนนี่แหละหนักครับคิดว่า SVDR จะซื้อหนักก่อนวันก่อนหนักวันก่อนมีนัยสำคัญไหมครับคิดว่าที่ SVDR ซื้อหนักคือเรื่องกองทุนมันเป็นการซื้อนั่นแหละแต่ว่าคือมันเป็นการซื้อก็คือ SPDR เนี่ยกองทุนเนี่ยดูง่ายมากนะครับถ้าทางความขึ้นกองทุนก็ซื้อทองคำมีการย่อตัวลงกองทุนก็ขายแต่อย่างที่บอกครับจะมีนัยสำคัญอะไรไหมผมว่ายังไม่เห็นสำหรับผมนะfor the next time we need to respond to a global crisis of some sort. เกิดอะไรขึ้นอยู่ไหม Some sort. Thank you, Dr. Yellen. And I'll have that answer just in writing there. Have a great day. Thank you, Senator Scott. Senator Toomey. Thank you, Mr. Chairman. Can you hear me? Yes. Thank you. And Dr. Yellen, แคลิฟอร์เนียเตือนไม่ให้ใช้วัคซีนโมเดอร์นาครับจำนวนหนึ่งหลังจากเกิดอาการแพ้ก็เนี่ยแหละฮะท่านผู้ชมวัคซีนใครบอกว่าดีเห็นว่ามีเสียชีวิตที่บราซิลด้วยมั้งใช่ป่ะว่ากันไปนะครับเอาเนี่ยตลาดก็เริ่มดีดตัวขึ้นละใช่ไหมนะเริ่มดีดตัวขึ้นละตลาดเริ่มดีดตัวขึ้นละนะครับตลาดเริ่มดีดตัวขึ้นละอันนี้คือค้างเลยเหรอไม่ใช่ค้างที่เราใช่ไม่ใช่ค้างที่ระบบของเขามีผลต่อเซตไทยมากไหมไม่เยอะครับถ้าแกว่งอยู่อย่างเงี้ยไม่น่าเยอะไม่น่าเยอะแกว่งเงี้ยไม่เยอะแกว่งนี้ไม่น่าเยอะคือมันแกว่งมันไม่ใช่แบบว่ารูดยาวแบบนี้จื้อแบบนี้ไม่น่าเยอะครับแต่บิตคอยน์น่าจะมีการย่อตัวลงบ้างก็คือตอนเนี้ย จับประเด็นสำคัญก่อนนะครับจับประเด็นสำคัญก่อนก็คือป้าที่มาเนี่ยต้องการให้เห็นว่าในมีคำถาม1คำถามก็คือเห็นมี Wall Street Journal ไปลงว่าป้าต้องการอะไรทำให้ดอลลาร์ไม่ต้องการอ่อนค่าเหรออะไรอย่างนี้นะครับในส่วนของป้าก็บอกว่าเฮ้ยก็ไม่ได้อะไรมากแต่ว่าต้องการให้เคลื่อนไหวในตลาดไม่อยากให้ประเทศอื่นมากดดันหมายความว่าประเทศไหนที่บิดเบือนป้าเช็คบินแน่นอนใช้คำนี้นะประเทศไหนที่บิดเบือนป้าเช็คบินแน่นอนฉะนั้นในอนาคตอันไกลๆป้ารู้ว่าป้าทำอะไรป้ารู้ว่าป้าต้องการให้ดอลลาร์ไปทางไหนเพราะป้าเคยทำมาแล้วตั้งแต่ปี2008ไปจนถึงปี2013นะครับปี2008ไปจนถึงปี2013ตอนนี้คนดู900กว่านะครับรบกวน1แชร์ด้วยนะครับจะถึง500ไม่เอ่ยอีกโอ้โหตอนนี้425เองถ้านั้นเราไปแอบแวะดูว่าปี2013ดอลลาร์ไปทางไหนอยากเห็นไหมครับถ้าใครอยากเห็นพิมพ์อยากเห็นอันนี้พูดถึงดอลลาร์นะเมื่อกี้ทองพูดไปแล้วนะอันนี้คือพูดถึงยุคป้าก่อนนะถ้าไม่มีถ้าลุงไม่มาเบรกนะลุงคือใครลุงก็คือคุณลุงคือใครครับลุงก็คือคุณโจโรมพาเวลอันนี้คือดอลลาร์ในช่วงปี2008นะครับถึงปีYour testimony that you think that the massive tax increases that like Biden's proposing will be delayed เห็นไหม ways ยัง
economic damage that 2008 นี่ปี 2008 ตั้งแต่ปี those 2008 tax increases ตึ้ง do. ดอลลาร์มีการแข่งค่าเริ่ม 90 11 12 13 payroll up เคยถึงคือส่งดอลลาร์เนี่ยที่มีการผันผวนหนักๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการอัดฉีดเม็ดเงินนี่เห็นไหมพอปี 2008 ตึง 2006 2007 2008 ดอลลาร์มีการอ่อนค่านะครับ huge increase 2008 ต่ำสุดละเกิดวิกฤตเศรษฐกิจหลังจากวิกฤตเศรษฐกิจปุ๊บเนี่ยเกิดอะไรขึ้นโอ้โหก็แข็งค่าขึ้นมีการต้องการเงินดอลลาร์มากขึ้นเพราะอะไรเงินเฟ้อนะครับเงินเฟ้อดอลลาร์ก็มีการแข็งค่าขึ้นพอหลังจากนั้นอัดฉีดเป็นเงินก็มีการอ่อนค่าฉะนั้นดอลลาร์และ EU ในช่วงนี้ไม่เกิดมุมมองการแข่งค่าหรืออ่อนค่ายาวๆเลยนะครับแต่ว่าจะเป็นมุมมองจิงโจ้ในแต่ละปีย้ำนะจะเป็นมุมมองอันนี้คือปี 2008 ไปจนถึงปี 2013 นะครับเริ่มต้นเมษาก็คือมีหลังจากเศรษฐกิจพัง 2007 2006 2007 2008 เศรษฐกิจพังจริงๆ ปี 2008 เกิดวิกฤตซับไพรม์ถูกไหมวิกฤตวิกฤต 2008 นั่นแหละก็ส่งผลทำให้ดอลลาร์มีการแข่งค่าขึ้นมีการต้องการดอลลาร์มากขึ้นก็คือเงินเฟ้อโอ้คนไม่มีงานทำเงินเฟ้อคือเงินเฟ้อเสร็จปั๊บเนี่ยพออัดฉีดเม็ดเงินเกิดเงินเฟ้อมากขึ้นก็ค่าเงินก็มีการอ่อนค่าฉะนั้นเราแอบไปดูค่าเงินดอลลาร์เล่นๆหลังจากโควิด 19 Well, I do believe that capital gains should at some point be taxed. 23% Right now, ลงมาอีก 16% อันนี้คือคิดเล่นๆอันนี้คือจากวิกฤตนี้ลงมาก่อนนี่12นะลงมาก่อนจะลงมาไหม 23% มันทำไมใกล้เคียงกันจังวะทำไมใกล้เคียงกันจัง 23% ใครเห็นนะลองดิจากนี่วิกฤตใกล้วิกฤต 21-23% ครับเท่ากันไหมอันไม่รู้นะผมแค่วัดตามหน้างานจากวิกฤตปังอันนี้คือก่อนวิกฤตก็คือมันก็คือซึมๆมาละจนถึงนี้ปุ๊บขึ้นไป 23ขึ้นไป 23แข่งค่าไป 23นี่สุดเลยเยี่ยมมากลุงสุดไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นดอลลาร์ครับลงมา 23แล้วก็ว่ากันว่าเขาจะขึ้นไปไหมอันนี้เป็นมุมมองส่วนตัวล้วนๆนะครับว่าจะยังไงเพราะว่าในช่วงนั้นแต่ในช่วงนั้นกับช่วงนี้บริบทต่างกันนะครับใช้ว่าบริบทต่างกันฉะนั้นในอนาคต EU ผมถามว่าขึ้นต่อไหมไม่น่าครับไม่น่ารอดถ้ามีการอัดฉีดเงินมาเรื่อยๆแล้วก็ฝั่งของเฟดไม่ทำอะไรเลยรอฝั่งภาคการคลังก็คือภาคป้าอย่างเดียวถ้าฝั่งภาคป้าอย่างเดียวดอลลาร์จะมีการอ่อนค่าในอนาคตจะว่าระยะสั้นหรือระยะกลางสมมุติเราพูดถึง88ถูกไหมนะครับเราพูดถึง88ถูกไหมตอนนี้ก็เท่าไหร่ละ89กว่าถามว่าเกือบไหมก็มีมุมมองส่วนตัวที่มันก็น่าจะเริ่มกระเตื้องไหมจะลงมาต่อไหมนะครับฉะนั้น EU ไม่แตกต่างกันหรอกเราลองไปดู EU ในปี 2008ใครที่เทรด EU พิมพ์ EU นะครับ EU ในปี 2008 สูงที่สุดในโลกเห็นบ้างเห็นยังอย่างนี้ปี 2008 นะก็ที่มันดอลลาร์มีการปรับตัวอ่อนค่าใช่ปะEU ครับ EU นะครับตลาดสนใจป้าดัชนีขึ้นเดี๋ยวก่อนคุณป้าทำอะไรวะคุณไม่รู้เรื่องฉะนั้น EU จิงโจ้ครับในแต่ละปีจิงโจ้ให้เก็บหนักๆเอานะเก็บไว้ถึงนานๆด้วย to make sure that vaccinations are as rapid as possible. Not only is this a way to prevent
needless suffering and loss of life, but it's also the best and most effective way to get our economy back on track and to reemploy all the workers who've been suffering in businesses that are really struggling to survive. So that is something. I could not agree more. I could not agree more. I think you nailed it. I like to say the main thing is to keep the main thing the main thing. And the main thing with economic recovery is to reel in this pandemic. The best way to do that is we're getting new vaccines almost by the month now. Vaccinate the heck out of our country in ways that people will find not. ตลาดหุ้นมีการดีดตัวขึ้นนะครับไม่รู้ว่าป้าพูดอะไรมิกกี้มูแต่โม้พี่อันนี้คือฝั่งทีม CNBC ใช่ไหมเนี่ยระดับโลกเลยนะพยายามแก้ปัญหากันแล้วไปดูตลาดหุ้นกันตลาดหุ้นดีดว่ะเฮ้ยตลาดหุ้นดีดนะครับดีดมานิดนึงดอลลาร์ย่อมานิดนึงทองคำจะย่อไหมผมยังไม่เห็นเลยนะครับถ้าดูใน Twitter ก็จะมีบางข้อความที่สำคัญบ้างบางข้อความเท่านั้นเยเลนบอกว่าไม่มีภาษีใหม่ทุกเมื่อในการเผชิญหน้ากับจีนโดยทำให้สหรัฐมีความสามารถในการแข่งขันมากขึ้นไม่ถ้าจะบวกกับจีนฉันไม่ขึ้นภาษีให้โอเคจบถึงว่าคือตราบใดที่จะบวกกับจีนฉันก็ยังคงไม่ขึ้นภาษีให้ In some cases helping people to go on to college, but in many cases providing training, as you indicated, to workers who've lost their jobs, who need new skills, a new credential to be able to move into jobs that are available in expanding sectors. And I think investing in that system, making sure it's available to anybody who needs it and can benefit from it is really important. Thanks so much. Mr. Chairman, I may have used up my time. And can I just... ฉะนั้นใครเทรด EU ตอนนี้นะครับถ้าอาจฉีดไม่เงินเรื่อยๆดอลลาร์อ่อนค่าเด้อแล้วถ้าใครที่กลัวว่าดอลลาร์จะอ่อนค่าจริงไหมผมแอบเดาว่าดัชนีค่าเฉลี่ย5วันเริ่มให้เห็นชัดแล้วนะครับจำได้ไหมใครที่จำได้พิมพ์จำได้ว่าช่องว่างระหว่างวัยชัดเจนนะครับถ้าช่องว่างระหว่างวัยกลับตัวเมื่อไหร่เนี่ยรู้เรื่อง Thank you, Mr. Chairman, and รู้ Dr. เรื่อง Yellen. ช่อง Thank ว่าง you ระห very ว่างวัย much for ต้องรอ your กลับตัวจริงๆก่อนนะครับ commitment to และ public ต้องมีปัจจัยหนุนด้วยนะ service and willingness to take on this challenge. ดอลลาร์อาจจะมีการปรับตัวอ่อนค่า Thank your EU family also, as we know it's อาจ going to จะ be มี a การข family ยับตัวขึ้นเด้ sacrifice. อระวังนะครับ Discussions that you're doing ถ้าดอลลาร์อ่อนค่าจริงๆนะตอนนี้นะรอลุ้นอะไรรอลุ้นแนวรับสำคัญนี่นะครับ 90.11 หรือแนวรับสำคัญอีกอันนึงก็คือ 89.90 เป็น V คว่ำจบส่วนทองถ้าดอลลาร์อ่อนค่าไม่ต้องพูดถึงนะว่าทองจะขึ้นหรือลงลองพิมพ์มานะครับถามว่าผมเก็บของไหมเดี๋ยวขอดูพรุ่งนี้ก่อนแล้วจะประกาศว่าจะเก็บของนะครับจะประกาศว่าจะเก็บของต้องรอลุ้นพรุ่งนี้ก่อนผมจะดูไอ้นี่ด้วยจะดีตัวขึ้นด้วยไหมนะครับอีกหนึ่งปัจจัยก็คือที่คาดว่าจะติดตามด้วยนะผมยังไม่ได้พูดถึงผมยังไม่ได้ดูคำถามนะAnd I just really want to encourage you as you're reviewing the use of sanctions. อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาล10 ปี We have real challenges today, and the United States has to exercise its กับอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาล2 ปี to deal with corruption. Corruption is one of the most corrosive ถ้าพี่เขาหักหัวขึ้นแบบนี้ in the decline of democratic states. And we're suggesting using a tier system. แล้วนี้ลงมาอย่างนี้ต่ออย่างนี้ผมเข้าทองคำนะครับก็เข้าทองคำดอลลาร์ก็มีการปรับตัวอ่อนค่านะ
ถ้าเป็นอย่างนั้นก็งานแน่ๆเราลองแอบไปแวะในฝั่งของ GVZ ก่อนว่าสถานะเขาเป็นยังไง Senator Cardin, I look forward to working with you. These are very important challenges and goals. Sanctions are a tool that can be very effective, and pledge to work with you on implementing them in a way that does address these abuses. นี่พูดถึงทองนะ Thank you. My second point is an area that has been mentioned by many members, including yourself in your opening statement. That is dealing with our minority community, the underbanked community, the underserved community. เมื่อวานเท่าไหร่19วันนี้18ครับ I have the honor of being the lead พรุ่งนี้ Democrat 17 16 15รู้เรื่อง work with Senator Rubio in developing a lot of the tools มีสิทธิ์ห that ลุดครับ were in the first two major COVID relief packages. ทองตอนนี้ไม่จำเป็นต้องมีตามหุ้นใช่ไหมครับ And it's difficult ผม to จะ get to ลงในหนังสือด้วยแล้วกันว่า And we really do หลัก need to concentrate and find better ways to deal หลัก with ของ it. การดู We did learn คุณจะต้อง that ดู small หลายอย่าง businesses ประกอบ that กัน are stressed อย่างเงี้ย much prefer a ผมจะมีหลัก grant than a loan, ของ even การ a ดูว่า forgivable loan. อะไรก่อนอะไรหลังความสำคัญอะไรก่อนอะไรหลังนะครับดูหุ้นด้วยไหม ดูความสำคัญเดียวเยอะด้วยไหมนะครับแล้วก็ในฝั่งของปัจจัยการมีอะไรบ้างและหลักของ fundamental มีอะไรบ้าง fundamental เราใช้ปัจจัยพื้นฐานของดูที่ทองคำมีอะไรบ้างนะครับว่าทองคำในอนาคตจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปอ่านหนังสือนะครับถามว่าดูหุ้นด้วยไหมในช่วงนี้อัดฉีดเม็ดเงินดูด้วยนะครับแต่ถ้าไม่ใช่อัดฉีดเม็ดเงินก็ไม่ต้องดูแต่ถ้าอัดฉีดเม็ดเงินมีโอกาสดูด้วยนะครับมีโอกาสดูด้วยมีโอกาสก็ต้องดูด้วยไม่ใช่ไม่ดูแต่ปัจจัยอื่นยังเห็นชัดกว่าในช่วงนี้นะครับหลังๆต้องรอลุ้นว่าโจไบเดนเนี่ยจะออกมาตรการอะไรบ้างแล้วทองจะไปในทิศทางไหนกับอะไรแต่ช่วงนี้ทองเริ่มไปในทิศทางตรงกันข้ามกับอัตราผลตอบแทนพันธบัตรแล้วนะครับเริ่มละฉะนั้นเท่าที่ดูพี่เขาขึ้นเรื่อยๆอย่างที่ว่านะกับหุบทองจะไปทางไหนก็ว่ากันตามนั้นฉะนั้นถามว่าผมจะทำไงต่อจะเริ่มแอบเก็บของแล้วถ้าไอ้นี่มันลงเรื่อยๆเริ่มแอบเก็บแล้วครับจะแอบเก็บละถึงแม้ว่ามันราคามันสูงนะครับสมมุติว่าสูงใช่ไหมถ้าสูงปล่อยมันเก็บแล้วมันลงเก็บมันลงเก็บแล้วพอให้มันผมตีไว้ให้1,500เลยถ้าจะลงผมว่าไม่ถึงแล้วอีกหน่อยมันก็ขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับเชื่อดิน่าสนละใครจะเก็บตามทีมเก็บตามนะครับเตรียมมันนี่ด้วยเตรียมมันนี่ด้วยเล่นเดี๋ยวนี้มันต้องเล่นอย่างนี้ละไม่เอาละเล่นแบบโอ้ยกดไม่น่าเล่นละผมไม่น่าเล่นละไม่น่าเล่นละคู่ A กับคู่ N จะเป็นไงบ้างครับ A อะไรนะ AN เล่นทำไม AN วะเนี่ยAnd thank you for that. My last question ACAT มีการปรับตัวร่วงลงกว่านิดหน่อยครับเพราะน้ำมันมีการขยับตัวขึ้น security for Americans. Before COVID-19, we were not doing what we needed to do. As a result of COVID-19, more and more households are not saving anything for retirement today. We've passed some legislation in the past. ทองจะลงหรือครับไม่ใช่ครับเป็นกลยุทธ์ครับไม่ใช่ทองจะลงมันเป็นกลยุทธ์มันนี่ไม่ได้ถึง 1,500 นะครับจาก 1,800 ก็300เหรียญนะครับจาก 1,800 ให้ลงไปถึง300เหรียญให้มันนี่เมเนจเมนต์ให้ถึง 1,500 ย้ำนะเพราะตอนนี้มันเพิ่งจากนี่ไปนี่แค่41เหรียญเองครับและในการวิ่งแต่ละเหรียญนี่คือแวบนึงประมาณไม่กี่ชั่วโมงก็40เดี๋ยวทีนี้แค่ไม่กี่ชั่วโมง60เหรียญฉะนั้นมันนี่เมเนจเมนต์ให้เต็มที่ 1,500 ก่อนถ้ามันลงไปถึง 1,500 ก็ต้องไปลุ้นว่าจังหวะนั้นจะเกิดอะไรขึ้นต่อแต่ผมเดาว่าผมขอจินตนาการเล่นๆกัน I think in this economy everyone needs access to a workplace retirement saving plan อันนี้สำคัญเลย GVZ to working with you to address this issue. Thank you very much, and thank you for your willingness to serve. Thank you. Thank you ด้วยเหรอ Hey there, Dylan. Nice to see you again. And again, thank you for our conversation before. You used the word targeted multiple times in your response to Senator Cardin. ภาวนาว่าไม่น่าจะเกิดอะไรละตอนนี้เที่ยงคืนแล้วนะครับแต่วันพรุ่งนี้ใครที่อยากจะให้เหล่าทุกทีที่มีเรื่องที่เที่ยงคืนครับพิมพ์คำว่าเที่ยงคืนมาพรุ่งนี้น่าจะสนุกหน่อยไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น They see no decrease in their income, many of whom actually,
effort charge analysis from the first มันจะลงไปถึงก่อนโควิดเลยเหรอไม่น่านะอัดฉีดเม็ดเงินทีนึงตอนนี้เขาอัดฉีดเม็ดเงินทุกวันนะครับอันนี้คือช่วงเนี้ยก่อนโควิดเนี่ยอยู่ช่วงเนี้ยจะไหวเหรอมันนี่คือประมาณเนี้ยคือนี่คือช่วงก่อนโควิดที่ตูมนะช่วงก่อนโควิดที่ตูมนะครับเดือนมีนาคมเต็มที่ก็ประมาณนี้ it would go to individuals earning $75,000 or less, or couples earning less than 150,000. ได้อยู่นะถ้าเราเก็บตรงนี้นะ presumably ถ้าขึ้นไปก็โอเคยิ้ม need the money, but there are แต่ถ้าเราเก็บตรงนี้นะ who were ไปเรื่อยนะแดงช่างมันโอ้ไม่น่าหลุดอ่ะถ้ามันจะหลุดถึงตรงเนี้ยมันต้องทำเทเปอร์แล้วครับมันต้องทำเทเปอร์ละมันต้องทำเทเปอร์ละผมว่าไม่น่าหลุดอ่ะใครที่อยากจะเก็บลองลุ้นนะครับวิธีนี้ไม่หวงผมว่าไม่น่าหลุดละไม่น่าหลุดละไม่น่าหลุดละถ้าพูดถึงสินทรัพย์ทองคำนะเป้าแรกเป้าสองไม่น่าหลุดอ่ะไม่น่าหลุดอ่ะไม่น่าหลุด1,600อ่ะหรือถ้าจะหลุดไปเลยอันนี้คืออันนี้มันเกินไปตรงไหนรู้ไหมเกินไปตรงนี้คือช็อตนี้คือเป็นช็อตของโควิดปุ๊บมันพังลงมาประมาณ1,400นะครับ1,400แต่ว่าผมไม่น่าหลุดอ่ะเพราะตอนนี้ที่มันอยู่ตรงนี้ได้มันอัด QE มาเรื่อยๆทั้งภาคการเงินและภาคการคลังเดี๋ยวภาคการคลังมาใหม่อีกว่าน่าเก็บนะแล้วช็อตนี้นะท่านไหนที่โอ๊ยผมอยากเก็บเลยกลัวตกรถก็น่าเก็บนะครับแต่ MM ถึง 1,600 นะ MM นี่คือปล่อยให้มันลงใช่ไหมครับไม่ใช่หาจังหวะแนวรับสำคัญเช่น1775หมาย1 1680หมาย1 1600หมาย1 3ไม้ขึ้นไปอิ่มแน่นอนล้านเปอร์ครับขึ้นไปอิ่มแน่นอนล้านเปอร์ครับไม่ต้องมากดตามซิกเพื่อให้หลอดตามนั้นไม่ต้องเล่นแบบอีกแบบเถอะกระจายความเสี่ยงเอาใครเห็นด้วยกับผมว่าพิมพ์เห็นด้วยนะครับฉะนั้นเดี๋ยวไปตามต่อที่ทวิตนะครับก็ดูเหมือนว่าน่าจะยาวแน่ๆนะครับต้องกราบขออภัยด้วยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีงานเข้านะครับใช่ว่างานเข้ามาแล้วก็เดี๋ยวไปตามที่ Twitter ต่อแล้วกันเดี๋ยวผมจะไปสรุปที่กลุ่มต่างๆหลายๆกลุ่มนะครับว่าควรจะเป็นยังไงเพราะว่าตอนนี้ตลาดไม่ขารับมากละน่าจะรอดูพรุ่งนี้ด้วยรอดูพรุ่งนี้ด้วยนะครับสำคัญเลยต้องรอลุ้นถามว่ามันจะขึ้นต่อไหมย้ำก่อนนะเป้าแรกของทองคำจินตนาการแรกคู่เงินอื่นดอลลาร์เนี่ยมีโอกาสอ่อนค่านะแต่จินตนาการแรกของทองคำจินตนาการแรกของทองคำมันไม่ถึงแนวต้านสำคัญสักอันถ้าเขาลงมาทะลุแนวรับอย่างนี้ทองลงต่อแต่ถ้าเขาลงไปไม่ทะลุรับคืออะไรรับคือหวยเส้นนี้หวยเส้นนี้คงรู้นะครับอยู่ที่เท่าไหร่ถ้าไม่ทะลุแล้วยกตัวขึ้นทะลุแนวต้านสำคัญที่1845และยกตัวขึ้นไป1855ทะลุแนวต้านเส้นนี้ยกตัวขึ้นไปแบบนี้แน่นอนครับพี่แกขึ้นต่อไม่รอแล้วขึ้นอยู่กับท่านว่าท่านจะเก็บขาไหนท่านเก็บขาบายเก็บตอนนี้ได้ไหมคุณต้องถ้าอยากจะเก็บนะถ้าคุณอยากจะเล่น B ไงคุณจะต้องเก็บไปจนถึง 1,600 ไหวไหมขึ้นอยู่กับมันนี่ท่านผมมีเงิน100 เหรียญไม้แรก1840ไม้2 1775แตกตั้งแต่ไม้2นะครับพอเข้าไม้2ปุ๊บไม้3แตกเลยไม่ทันเข้าขึ้นอยู่กับ Money Management ของท่านนะครับ
there is a ขึ้นอยู่ net กับมันนี่ไม่ benefit ของท่านนะครับ and ประมาณนั้นนะครับรอลุ้นพรุ่งนี้ไปด้วยกันจากนั้นวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับ แล้วก็เจอกันอีกทีวันพรุ่งนี้คาดว่าจะเจอกันเวลาเดิมนะครับแล้วก็วันนี้สังเกตแล้วเขาไม่ได้คอนเซิร์นเรื่องเดียวเขาคอนเซิร์นเรื่องจีนคอนเซิร์นเขากังวลเรื่องจีนด้วยฉะนั้นความเหนื่อยของการเทรดณวันนี้คุณจะเหนื่อยมากขึ้น thank you ยังขอดูนิดนึงคุณจะเหนื่อยมากขึ้นฉะนั้นการที่คุณเหนื่อยมากขึ้นคุณจำเป็นจะต้องศึกษาให้มากขึ้นผมเองก็เริ่มซื้อ Subscribe บางข้อแล้วผมซื้อ Subscribe บางสำนักแล้วที่เจาะถึงเบื้องลึกแล้วจำเป็นต้องอ่านทุกเช้าไม่ว่าจะเป็นทั้ง Subscribe บางเรื่องตอนนี้พยายามจะหา Subscribe แบบของต่างประเทศถูกๆส่วนของ Bloomberg ไม่ได้ถูกกับเขาเลยโคตรแพงนะครับฉะนั้นตอนนี้ยอมเสียตังค์บ้างละนะครับสำหรับบางเรื่องเพื่อทุกท่านเพื่อจะนำมาลงใน Twitter ให้ทุกท่านย้ำไปติดตามที่ Twitter ก่อนเรื่อยๆนะครับแล้วเดี๋ยวในอนาคตอาจจะมีอะไรที่ดีขึ้นแนะนำครับระวังในการเทรดบอกไว้เลยว่ายากกว่าคุณลุงทำแน่ๆเพราะจะไม่มี Twitter บอกว่าตึมฉันจะยิงอิหร่านฉันจะบวกกับจีนไม่มีแน่นอนนะครับไม่มีแบบว่าชัดเจนขนาดนั้นแน่นอนแต่คุณลุงทรัมป์คุณลุงโจไบเดนน่าจะออกมีบ้างนะเพราะว่ายุคโอบามาไม่ค่อยมีเลยโอบามาไม่เคยทวิตเหมือนทรัมป์เลยแต่รอบนี้เหนื่อยนะครับไอคนหาข่าวนี่ก็เหนื่อยคือคนที่ขายข่าวก็ดีครับก็นะแบ่งรายได้กันไปฉะนั้นถามว่าวันพรุ่งนี้ถ้าไม่มีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ 1.9 ล้านและเขายังดื้อดึง 1.9 ล้านทองจะลงแต่ถ้าเขาบอกว่าทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงและทุกอย่างจะต้องทำให้รวดเร็วและทุกอย่างจำเป็นจะต้องทำแล้วให้เกิดผลและยื่นรวดเร็วอย่างเงี้ยทองขึ้นเข้าใจนะแต่เขาบอกว่า 1.9 ต้องผ่านต้องให้ได้ 1.9 เท่านั้นทองจะลงโอเคนะครับอันนี้ผมพูดให้แห้งก่อนมันต้องมีไส้ในก่อนนะครับฉะนั้นพรุ่งนี้ใครที่อยากเจอกันพรุ่งนี้ขอรบกวนคนละ1แชร์นะครับรบกวนด้วยแล้วกันตอนนี้437แชร์1แชร์ทุกท่านแล้ววันพรุ่งนี้โอ้มีหน้าแห้งกันแน่นอนนะครับหน้าแห้งคืออะไรไม่ได้นอนอีกแล้วนะครับเพราะว่าในฝั่งของผมใช้ว่าในส่วนของการสาบานตนมันไม่ได้สาบานตนทีเดียวจบมันจะมีการพูดกันมันจะมีพิธีสาบานตนนะครับเท่าที่ดูทำตอนนั้นเริ่มสตาร์ทตั้งแต่8 โมงเสร็จ10 โมงเสร็จ10 โมงฉะนั้นรอบนี้ก็ต้องรอดูว่าคือง่ายหลับกลางวันไว้นะหลับกลางวันไว้นะครับหลับกลางวันไว้ตอนเย็นก็หลับกันไว้ค่ำหลับเลยแต่ดึกรู้เรื่อง รู้เรื่องแน่นอนยังไงวันนี้ขอท่านปลอดฟ้านะครับเพราะว่ารอบนี้ถ้าท่านไหนที่จะเข้าออเดอร์ตอนนี้แนะนำนิ่งก่อนเดี๋ยววันพรุ่งนี้รู้เรื่องอีกทีนึงว่าลุงทำจะแถลงอะไรนะครับหลังจากนั้นเขาทำงานเลยนะเขาแถลงเที่ยงปุ๊บเขาทำงานเลยนะครับเขาแถลงเที่ยงปุ๊บเขาทำงานเลยนะเขาทำงานเลยเขาไม่ได้บอกว่าแถลงเสร็จปุ๊บเขาจะกลับบ้านเพื่อที่จะไปดูวันพรุ่งไปดูวันพรุ่งนี้อะไรเงี้ยไม่มีแถลงเที่ยงพรุ่งนี้รู้เรื่องครับว่าจะยังไงต่อจะเดินหน้ายังไงต่ออย่างนั้นฉะนั้นวันนี้นะครับอันนี้คือมีคนบอกว่าแวะบิตคอยหน่อยบิตคอยตอนนี้ถ้าอัดฉีดเม็ดเงินมาเรื่อยๆหุ้นขึ้นบิตคอยก็จะขึ้นตามนะครับบิตคอยก็จะขึ้นตามแล้วก็รอลุ้นว่าในฝั่งของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรจะร่วงไหมเพราะสังเกตดูตอนนี้อัตราผลตอบแทนพันธบัตรร่วงครับยังไม่ยอมทะลุถ้าเขาหลุดทะลุ 1.08 ลงมาได้เนี่ยเป็นเรื่องละสินทรัพย์ปลอดภัยจะมีการเข้าซื้อเรื่อยๆนะครับทองคำอาจมีสิทธิ์ขึ้นบิตคอยก็จะหนึ่งในสินทรัพย์ปลอดภัยแน่ๆนะครับยังไงวันนี้ขอให้ท่านปลอดฟ้าครับเจอกันอีกทีวันพรุ่งนี้สวัสดีครับบ๊ายบายไหน